นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้มีหลายประเด็นร้อนที่จะต้องถกกันเลยนะครับเอาประเด็นแรกก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะพูดชัดเจนบอกว่าน้ำมันมันไม่ได้ขาดแคลนนะฮะแต่ที่น้ำมันมันไม่มีหน้าปั๊มเพราะอะไรฮะเพราะประชาชนตื่นตูมตกใจไปเติมกันเยอะกว่าปกตินะฮะก็เอาง่ายๆล่ะครับก็คือประชาชนกักตุนใช่หรือไม่นะฮะคำพูดของนายกออกมาในทำนองนี้นะครับเอาท่านนายกพูดอย่างนี้ไม่เป็นไรก็เคารพสิทธิ์ของท่านในการที่จะอธิบายแต่มันไปขัดแย้งกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็พูดชัดเจนก่อนหน้านี้และพูดแบบแข็งขันเลยนะฮะเมื่อ2 วันก่อนนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะจับแก้ผ้าทีละคนเลยนะครับในห่วงโซ่อุปทานของน้ำมันเนี่ยว่าใครกักตุนกันแน่เอ้าเดี๋ยวก่อนนะฮะท่านนายกบอกว่าไม่ได้กักตุนจากคนอื่นยกเว้นประชาชนตื่นตูมไปเติมเพิ่มแต่ท่านรองนายกบอกว่าจะจับแก้ผ้าแล้วสรุปน้ำมันที่มันหายไปเนี่ยใครกักตุนกันแน่เอ้าเราตกลงเราเชื่อใครดีล่ะครับนั่นคือคำถามที่ผมมีนะฮะไม่ได้ประชดไม่ได้ประชันในทั้งสิ้นนะฮะแต่อยากรู้เพราะชาวบ้านต้องการความจริงว่าสรุปแล้วมันคืออะไรและที่มันหนักไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับไปจับได้ที่อ่างทองนะฮะคลังน้ำมันเถื่อนหรือเปล่ามีน้ำมันกักตุนอยู่ 330,000 ลิตรนะครับอ้าวแล้วไหนบอกไม่มีกักตุนงงสิฮะคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะไขข้อสงสัยทุกประเด็นนะครับนี่คือนอกสภาแต่ในสภาก็เดือดเช่นเดียวกันกับการโหวตนายกอนุทินชาญวีรกูลนะฮะปรากฏว่ามันก็มีปรากฏการณ์งูเห่านะฮะงูดูดงูคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้ก็ต้องให้โอกาสกับพรรคประชาชนมาอธิบายนะครับว่าไอ้งูดูดงูตกลงเนี่ยมีข้อมูลเท็จจริงอย่างไรในประเด็นนี้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมปฏิบัติการนะครับที่จะทวงคืนช่องแคบฮอร์มุซฮะช่องแคบสำคัญที่มีน้ำมันไหลออกเนี่ยฮะผ่านเนี่ยประมาณ 20% ของทั่วโลกเขาบอกจะมีปฏิบัติการเปิดตรงนี้ครับยึดคืนกลับมาแล้วเปิดช่องแคบนี้จากอิหร่านตายละตกลงมันไม่จบไม่สิ้นกันใช่ไหมนี่คือต้นตอของปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดสินค้าอุปโภคบริโภคเตรียมตัวขึ้นราคาได้น้ำมันก็ขาดแคลนน้ำมันก็ขึ้นราคาทุกอย่างแพงขึ้นหมดคุณผู้ชมครับนี่คือเราจะรวยจนไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับแขกรับเชิญของผมนะฮะ2 ท่านครับท่านแรกครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณพฤทธิ์วัชรศิลป์ครับสวัสดีครับคุณไอติมครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรือว่าอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะหลากหลายประเด็นที่ต้องเคลียร์กันเลยนะแต่อันแรกก่อนเลยนะคุณไอติมมันเป็นภาพที่คุณผู้ชมเขาแชร์กันแล้วก็โลกออนไลน์เขาก็แบบไม่รู้สิเวลาคุณอยู่กับคนนี้คนมักจะพูดถึงและแชร์กันตลอดก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยความเคารพท่านนะฮะเหมือนเป็นแบบ uncle and นะ nephew จะมาน้ากับหลานอยู่ด้วยกันถามจริงๆฮะคุยอะไรกันทั้งวันนั้นอันนี้คือที่สภาตอนโหวตนายกใช่ไหมอันนี้ในห้องประชุมสภาจริงๆการพูดคุยกันก็เป็นการพูดคุยเรื่องเนื้องานนะครับแล้วก็พูดคุยด้วยเนื้อหาสาระที่ก็เหมือนกับพูดคุยกับสมาชิกคนอื่นนะครับต้องบอกว่าตอนวันโหวตนายกเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกที่เราอาจจะเริ่มการเห็นการแบ่งฝั่งที่ชัดเจนระหว่างฝั่งที่เป็นรัฐบาลหรือถ้าเรียกสั้นๆคือฝั่งที่โหวตคุณอนุทินกับฝั่งที่มีมติพรรคว่าจะไม่โหวตคุณอนุทินอย่างพรรคประชาชนอาจจะโหวตให้คุณณัฐพงศ์บางพรรคอาจจะงดออกเสียงก็ว่ากันไปผมได้รับมอบหมายจากพรรคให้ประสานเรื่องการจัดสรรเวลาระหว่างพรรคที่อยู่ในซีกฝ่ายค้านนะครับเพราะว่ามันมีการตกลงตอนประชุมตอนเช้าว่าฝั่งรัฐบาลกับฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยจะได้ฝั่งละ70 นาทีผมก็มีหน้าที่ในการไปไกลเกลี่ยจัดสรรว่าในพรรคซีกฝ่ายค้านเนี่ยจะแบ่งเวลากันยังไงบทสนทนาตรงนี้ก็เป็นตอนที่คุณอภิสิทธิ์เดินมาคุยกับนะครับผมแล้วก็สสจากพรรคประชาชนว่าตกลงเวลาแบ่งยังไงลำดับการอภิปรายเป็นยังไงคุยกันแค่นั้นครับไม่มีอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นไม่มีครับโอเคเรื่องของเวลาชัดเจนไม่ผมแค่สงสัยอาจารย์มีเขาก็ไม่บอกขอบคุณมากอาจารย์โก้ที่มีเขาก็ไม่บอกเอาเป็นว่านั่นคือประเด็นแรกเคลียร์กันไปแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตไปในประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนถามทั้ง2 ท่านเลยนะครับเอาอย่างนี้เมื่อวานนี้หลังจากจบรายการถกไม่เถียงประมาณสัก 18 นาฬิกาเมื่อวานนี้นะฮะที่อาคารรัฐสภาคุณผู้ชมครับนายก
รัฐมนตรีท่านอนุทินนะครับก็มีการแถลงภายหลังการประชุมสบกแถลงยาวเลยนะฮะอาจารย์โก้คุณภริษฮะแถลงยาวซึ่งใจความสำคัญผมสรุปประมาณนี้นะครับเอาใจความสำคัญนะฮะท่านบอกงี้ครับบอกว่าไทยประเทศไทยไม่มีปัญหาน้ำมันขาดแคลนฟังนะฮะและไม่พบการสูญหายของน้ำมันในระบบโดยกำลังการผลิตอยู่ในระดับปกติที่ประมาณนะฮะ175 ล้านลิตรต่อวันผมเข้าใจว่าแปลว่าทุกน้ำมันทุกประเภทนะฮะ175 ล้านลิตรต่อวันและมีน้ำมันสำรองเพียงพอประมาณ100 วันสาเหตุที่เกิดภาวะน้ำมันตึงตัวในบางพื้นที่มาจากความกังวลของประชาชนที่แห่เติมและกักตุนท่านใช้คำนี้นะฮะแห่เติมและกักตุนนะครับส่งผลให้ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลเฉพาะดีเซลเนี่ยเพิ่มจากปกติ67 ล้านลิตรต่อวันกลายมาเป็น84 ล้านลิตรต่อวันเกินกำลังการผลิตทำให้ระบบมันสะดุดชั่วคราวแม้ในความเป็นจริงปริมาณน้ำมันไม่ได้ลดลงนะครับท่านพูดอย่างนี้แล้วท่านก็พูดเพิ่มเติมบอกว่าคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ในการที่สภาวะนั้นจะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติพร้อมออกมาตรการเสริมเช่นผ่อนผันให้รถบรรทุกน้ำมันวิ่งได้ตลอด24 ชั่วโมงและกำหนดให้จ็อบเบอร์ซื้อน้ำมันในราคาเดียวกันกับหน้าปั๊มเลยเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาและการกระจายฟังเสียงครับแต่ว่ายืนยันเลยนะครับว่าไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนการนำเข้าติดก็ยังมีสภาพเป็นปกติอยู่การผลิตก็ไม่ได้ลดกำลังการผลิตนะครับผลผลิตที่ออกมาการออกมาก็เป็นไปตามปกติเพียงแต่ว่ามันในช่วงนี้เนื่องจากมีความวิตกกังวลของพี่น้องประชาชนมันก็เลยมีปริมาณของการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้นอยู่ประมาณ10 ล้านลิตร10 กว่าล้านลิตรซึ่งเราก็ต้องไปหาตรงนี้ให้ได้ว่าเราก็ไปบริหารอย่าให้คนมีความวิตกกังวลตรงนี้ แล้วก็จะต้องทำให้ระบบการขนส่งน้ำมันไปยังจุดบริการต่างๆเนี่ยให้เกิดความเป็นปกติให้เร็วที่สุดเพราะว่าไอ้มู่มาตุนน้ำมันโดยประชาชนที่มีความกังวลอยู่ในระดับหนึ่งก็คือที่เราเคยใช้อยู่ประมาณ67 ล้านลิตรต่อวันมันเพิ่มเป็น84 ล้านลิตรต่อวันนะครับทั้งที่อินพุตเท่าเดิมนะกำลังการผลิตเท่าเดิมยังไม่มีปัญหาเรื่องการนำเข้าเพราะฉะนั้นเราก็มาบริหารสถานการณ์ให้ประชาชนเกิดความมั่นใจว่ามันไม่ได้ขาดไม่มีการขาดแคลนนะครับไม่ต้องกักตุนแสดงว่าตอนนี้เราไม่เจอไอ้โม่งใช่ไหมคะก็มันไม่มีแล้วจะไปเจอยังไงล่ะก็มันไม่มีจะไปเจอยังไงล่ะไอ้โม่งคุณผู้ชมครับพอนายกแถลงแบบนี้นะฮะพูดแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับประชาชนก็ตั้งคำถามรวมถึงผมรวมถึงสื่อผมเชื่อว่าคุณไอติมอาจารย์โก้ก็ต้องตั้งคำถามเดียวกันเพราะว่าคุณพิพัฒน์ก่อนหน้านี้บอกเองว่ามีขบวนการกักตุนและจะจับแก้ผ้าทีละคนเลยนะในห่วงโซ่อุปทานว่าตกลงใครกักตุนสุดท้ายเราคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องมีใช่ไหมพอประชุมเสร็จต้องแถลงแล้วใช่ไหมอาจารย์โก้ว่านี่แหละมันเกิดตรงนี้อยู่ตรงนี้ปรากฏว่ากลายเป็นว่าประชาชนเป็นคนกักตุนแทนตอนนี้ข้อมูลไม่เหมือนกันในการสื่อสารทางการเมืองฮะอาจารย์โก้นี่สำคัญนะนายกพูดแบบหนึ่งรองนายกที่ดูแลเรื่องนี้ไปพูดอีกแบบหนึ่งแล้วตกลงเชื่อใครอาจารย์โก้ในทุกวิกฤตสิ่งแรกที่รัฐบาลต้องบริหารก็คือความเชื่อมั่นซึ่งรัฐบาลนี้ควรจะบริหารได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเพิ่งชนะเลือกตั้งมาประชาชนมอบให้คุณ193 เก้าอี้คุณมาพร้อมกับ Dream Team คุณศรีศักดิ์คุณเอกนิติคุณสุปจีคุณมีทุกอย่างพร้อมที่จะบริหารความเชื่อมั่นได้แต่คุณบริหารไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งคุณบอกว่าไม่ขาดแคลนแต่ความเป็นจริงที่ประชาชนเจอก็คือปั๊มน้ำมันเป็ดเด็กปั๊มบอกว่าน้ำมันหมดแล้ว2วันหนึ่งคุณก็พูดว่าเหลือน้ำมัน100 วันบางทีก็90 วันบางทีก็60 วันทั้งหมดนี้พูดในระยะเวลาไม่กี่วันนั่นเองประชาชนก็ไม่รู้ว่าจะเชื่ออันไหนและอีกสิ่งหนึ่งก็คือนายกเองนะครับก็พูดว่าถ้ามันขาดฟังข่าวมาจากเมื่อเช้านี้นะมันขาดก็คงเป็นเพราะว่าความกังวลของพี่น้องประชาชนก็คือบอกประชาชนนั้นกักตุนแต่ผมว่าพี่น้องประชาชนน่ะเขามองว่าที่มันขาดก็เพราะว่ากลุ่มนายทุนนั้นกักตุนเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่เพียงแค่โลกคู่ขนานเราอยู่ในโลกที่มันสวนทางกันและถ้าพูดถึงคุณพิพัฒน์ใช่ไหมครับผมฟังข่าวเมื่อเช้านี้นักข่าวถามเรื่องภาษีลาภลอย windfall tax ที่อังกฤษเขาใช้หรือว่าภาษีเกินกำไรนะครับสิ่งแรกที่คุณพิพัฒน์ตอบก็คืออ้าวถ้างั้นเขาก็ขาดทุนสิ
แต่มันไม่ใช่ขาดทุนครับ มันเป็นภาษีที่กำไร เขาเพียงแค่ขาดทุนกำไรหรือกำไรน้อยกว่า น้อยลงมาหน่อย น้อยลงมาหน่อย อ่ะ ในขณะที่คุณบอกว่าประชาชนต้องช่วยกันนะ ต้องช่วยกันประหยัดนะ แล้วทำไมนายทุนช่วยไม่ได้ แล้วทำไมรัฐบาลไม่สามารถที่จะบังคับให้นายทุนช่วย ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร ทั้งหมดนี้มันเห็นชัดแจ้งมากว่าเรามีนายทุน เขาต้องการทำกำไร นั่นคือเอกชนเราเข้าใจ เรามีรัฐบาลที่คุณมีทางเลือกสองทาง คุณจะช่วยประชาชน หรือคุณจะแบกนายทุน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันสอนเห็นว่าคุณจะแบกนายทุน และที่เหลือคือประชาชนแล้วเราจะไปพึ่งใคร แล้วมันสื่อสารออกมาแบบนี้มันไม่ตรงกันด้วยนะคุณมาริตมันก็เลยงงว่าตกลงเราเชื่อใครเอาอย่างนี้นะฮะไม่ได้อคติกับรัฐบาลนะครับ ต่อให้จะเป็นรัฐบาลชุดไหนพรรคไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาล เราก็ต้องถามคำถามแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยโทษประชาชนคือท่านนายกบอกนะบอกว่าจากเดิมเนี่ย67 ล้านลิตรที่เป็นดีเซลนะใช้วันละ67 ล้านลิตรแต่มันปริมาณเพิ่มขึ้นเป็น87ใช่ไหม67ขึ้นมาเป็น84ขออภัย84 ล้านลิตรนั่นหมายความว่าใช้เพิ่มขึ้นมา17 ล้านลิตรคำถามที่ผมถามคุณผู้ชมกลับไปดีเซล17 ล้านลิตรต่อวันนะฮะที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประชาชนสามารถมีความสามารถในการกักตุน17 ล้านลิตรต่อวันเลยเหรอฮะคือมันงงนิดนึงฮะครับคือถ้าจะสรุปความเห็นผมต่อท่าทีแล้วก็ถ้อยคำของนายกเมื่อวานเนี่ยผมว่าการแถลงของนายกเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่านายกเนี่ยน่าจะอยู่ในโลกคนละใบกับประชาชนนะครับมี2ตัวอย่างที่ผมว่าชัดเจนนะครับตัวอย่างแรกเนี่ยนายกพยายามจะโทษทุกอย่างมาที่ประชาชนบอกว่าสาเหตุที่น้ำมันมันหมดในปั๊มต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่าประชาชนตื่นตระหนกกังวลแล้วก็พูดง่ายๆคือไปเติมน้ำมันถี่ขึ้นจากเดิมที่อาจจะรอใกล้หมดก่อนแล้วค่อยมาเติมเนี่ยตอนนี้คือหมดนิดหน่อยก็เติมเลยครับแต่ในโลกของประชาชนเนี่ยเราเห็นชัดว่าคำอธิบายตรงนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ได้ทั้งหมดประการแรกอย่างที่คุณทินพูดคือถึงแม้ประชาชนอาจจะเติมถี่ขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะอธิบายตัวเลขตรงนั้นทั้งหมดได้หรือยิ่งไปกว่านั้นผมไปสำรวจปั๊มในใจกลางกรุงเทพซึ่งน่าจะเจอปัญหาน้อยกว่าที่อื่นแล้วนะครับปรากฏว่านอกจากถามว่าคนมาเติมเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยผมถามว่าแต่ละวันเนี่ยคุณรับน้ำมันเนี่ยน้อยกว่าในอดีตไหมอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนมาเติมนะคือว่าแต่ละวันเนี่ยน้ำมันที่แต่ละปั๊มเขาบอกว่าประมาณ 50-70%เมื่อเทียบกับอดีตในบางปั๊มดังนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้คำอธิบายของนายกว่าทั้งหมดเกิดขึ้นจากการที่ประชาชนไปเติมถี่ขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ทั้งหมดอันนี้คือตัวอย่างที่1ส่วนตัวอย่างที่2นะครับก็อย่างที่เห็นว่านายกก็รีบสรุปเลยว่าไม่มีไอ้โม่งไม่มีผู้ประกอบการน้ำมันคนไหนไปกักตุนน้ำมันนะครับแต่พอพูดยังไม่ทันจะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเลยเรากลับมีข่าวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบคลังน้ำมันที่อ่างทองแล้วก็ค้นพบว่ามีการเก็บสต็อกที่สูงเกินกว่าปกติแล้วก็มีการขายในราคาที่สูงเกินกว่าปกตินะครับดังนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะที่นายกกำลังอยู่ในโลกคนละใบกับประชาชนแล้วความจริงมันน่าเสียดายเพราะว่าถ้าเกิดว่าประธานสภาที่มาจากพรรคเดียวกับนายกเนี่ยไม่รีบชิงปิดสภาเพื่อหนีญัตติเรื่องน้ำมันเนี่ยนายกอาจจะได้ฟังข้อมูลจากโลกของประชาชนมากขึ้นเพราะสสไม่ว่าจะพรรคไหนเขาเป็นตัวแทนของประชาชนในพื้นที่ผมคิดว่าเขาสามารถรวบรวมสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่เขาเนี่ยเจอหน้างานจริงๆมานำเสนอให้กับนายกได้แล้วผมคิดว่าทิ้งท้ายแบบนี้ว่าประเด็นนี้สำคัญนะครับถ้านายกไม่พูดความจริงเพราะอย่างที่คุณวรนัยพูดวิกฤตตรงนี้มันเชื่อมโยงกับวิกฤตเรื่องความเชื่อมั่นถ้าประชาชนไม่เชื่อมั่นว่านายกพูดความจริงประชาชนก็จะไม่เชื่อมั่นเวลานายกบอกว่าน้ำมันมีพอประชาชนก็มีแนวโน้มที่อาจจะรู้สึกว่าถ้างั้นต้องรีบเติมน้ำมันมากขึ้นมันก็จะทำให้วิกฤตพลังงานที่มันมีอยู่แล้วมันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระดุมเม็ดแรกเลยในการคลี่คลายวิกฤตนี้เนี่ยคือนายกต้องพูดความจริงแล้วอย่าไปด่วนสรุปอะไรที่มันสวนทางกับข้อเท็จจริงที่ประชาชนเขาสังเกตเห็นได้ให้ความเป็นธรรมกับนายกอาจจะทราบความจริงจากฝั่งที่ท่านได้รับข้อมูลมาหรือเปล่าท่านเลยพูดในสิ่งที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมครับแต่ความจริงมันมีหลายด้านมันมีข้อมูลหลายด้านจะต้องมาประกอบกันถูกต้องไหมฮะอาจารย์โกและหนึ่งในประเด็นคือถ้าไม่รีบปิดสภาโดยท่านโสพลสารัมซึ่งท่านเป็นประธานสภานะครับคุณผู้ชมจากพรรคภูมิใจไทยนี่นะฮะคุณผู้ชมครับก็จะมีโอกาสได้รับข้อมูลอย่างที่คุณไอติมพูดนะแต่มันมีข้อมูลจากคุณไหมศิริกัญญานะฮะที่พูดกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาพิยุทธ์เนี่ยนะครับบอกว่าเหตุผลที่รีบปิดประชุมสภาก็เพราะว่าเหตุการณ์ที่ท่านต้องรีบไปทำภารกิจส่วนตัวก็คือเข้าห้องน้ำพูดนี้ปวดฉี่ฮะเอาง่ายๆแบบนี้ผมพยายามจะพูดอะไรให้มันไพเราะมากที่สุดนะครับคืออันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมขอเนี่ยเดี๋ยวพักสักครู่นิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวจะมาขยายเพิ่มเติม
ในประเด็นเรื่องของอ่างทองด้วยเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะฮะคุณผู้ชมครับว่าไหนบอกไม่มีการกักตุนไงและตรงนี้เป็นแค่หนึ่งแห่งที่สามารถจับได้นะและคนที่ไปจับนี่ไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลนะแต่ตำรวจสอบสวนกลางไปจับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับอาจารย์โก้แล้วก็คุณไอติมพริตนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะมาถามท่านสองท่านว่าคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้ก็คือกรณีที่อ่างทองคุณผู้ชมครับก็ท่านนายกก็ยืนยันว่าไม่มีการกักตุนใช่ไหมอาจารย์โก้คุณพริตใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับตำรวจปคบไปบุกคลังน้ำมันอ่างทองครับพบว่ามีการตุนน้ำมันอยู่ 330,000 ลิตรอย่างนี้มันสวนทางกับคำแถลงของท่านนายกอนุทินโดยสิ้นเชิงเลยใช่หรือไม่เมื่อวานนี้นายกยืนยันหนักแน่นถูกต้องไหมว่าตรวจสอบตลอดห่วงโซ่อุปทานละไม่มีน้ำมันหายไปไหนไม่มีกระบวนการการกักตุนแต่เมื่อเช้าคุณผู้ชมครับมันมีภาพออกมาตำรวจปคบนี่แหละครับตรวจเข้าค้นและอายัดคลังน้ำมันของบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองคือทำไมไปถึงที่นี่ได้มันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนมันเริ่มต้นจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีก่อนครับคือไอ้ปั๊มน้ำมันสิงห์บุรีเนี่ยฉวยโอกาสขายดีเซลแพงนะฮะลิตรละ40 บาท 50 สตางค์โดยอ้างว่ารับซื้อจากต้นทางมาซื้อมาก็39 บาท 50 สตางค์แล้วอาจารย์โก้คุณไอติมจะให้ผมขาย30 บาทมันเป็นไปไม่ได้ผมก็ต้องขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมผมบวกไปเนี่ยบาท2 บาทอะไรก็ว่าไปผมบวกไปก็ขายบวกไปบาทเดียวเองต่อลิตรเจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลเหรอซื้อมา39 บาท 50 สตางค์งั้นไปเลยไปเจอต้นตอคลังน้ำมันที่เขาไปรับซื้อน้ำมันมาเนี่ยที่อ่างทองเจ้าหน้าที่ก็เลยไปฮะและไปเจอน้ำมันซุกซ่อนอยู่ประมาณ 331,000 ลิตรรวมมูลค่ากว่า 12,500,000 บาทแก๊สโซฮอล์95ในเนี้ยที่เนี้ยที่เขาไปเจอนี่นะฮะมีประมาณ 210,000 ลิตรนะฮะแก๊สโซฮอล์91อยู่ประมาณ 73,000 ลิตรดีเซลมีประมาณ 48,000 ลิตรครับพอเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบเอกสารซื้อขายและหลักฐานการชำระเงินเพื่อดูต้นทุนว่าตกลงมันที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่กันแน่ทางบริษัทไม่สามารถนำเอกสารใดๆมาแสดงได้ไม่สามารถเลยนะครับเหตุนี้มันก็เลยเกิดคำถามมากมายว่าจากเหตุการณ์ครั้งเนี้ยนี่ตรวจสอบดีแล้วใช่ไหมแล้วทำไมมันถึงยังมีคลังที่มันซุกน้ำมันอยู่แบบนี้ล่ะครับนี่แค่ที่เดียวนะแล้วมันจะมีอะไรที่การันตีได้ว่า70 กว่าจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่มีคลังแบบเนี้ยผุดเป็นดอกเห็ดหรือที่เราไม่รู้ถูกต้องไหมครับแล้วเราจะเชื่อได้ยังไงครับว่าไม่มีการกักตุนอาจารย์ก็ฟังดูแล้วมันเป็นไงคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้มันก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว ผมว่าแม้กระทั่งนายกยังไม่เชื่อที่ตัวเองพูดเลย เพราะว่าอีกนั่นแหละแต่ละคนในรัฐบาลก็พูดไม่เหมือนกันแต่ผมอยากจะมองอย่างนี้นะครับก็คือว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสและผมเชื่อมั่นเลยว่าสิ้นปีนี้รายงานผลประกอบการของบางบริษัทโรงกลั่นอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่เราก็จะพบว่าเขาจะร่ำรวยขึ้นอย่างมากเพราะว่าวิกฤตเรื่องน้ำมันวิกฤตเรื่องสงครามทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่านี่คือกลไกของตลาดเสรีซึ่งรัฐบาลอ้างตลอดเวลาว่าตลาดมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่คือความคิดที่ผิดมันคือจุดเริ่มต้นที่ผิดตลาดเสรีโอเคมันเสรีปล่อยให้มันเสรีไปแต่รัฐบาลสามารถเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะช่วยประชาชนได้อย่างที่ทุกคนหลายคนเคยวิเคราะห์ไว้แล้วอย่างเช่นภาษี windfall tax ของอังกฤษสงครามยูเครนเกิดขึ้นเจ้าของน้ำมันในอังกฤษขึ้นราคาน้ำมันสูงริบเร่วทำอะไรไม่ได้มันคือตลาดเสรีแต่รัฐบาลบอกคุณขึ้นใช่ไหมภาษีกำไรไป 35% เงินได้มาเอามาช่วยเหลือประชาชนได้นั่นคือวิธีหนึ่งแต่ประเทศไทยเรายังไม่ได้ทำยังไม่ยอมทำและถ้าฟังคำพูดของคุณพิพัฒน์ก็คือจะไม่ทำยกตัวอย่างประเทศนอร์เวย์ภาษีนะครับของกลุ่มน้ำมันเนี่ย78% หมายความว่ารัฐได้กำไรจากน้ำมันมากกว่าบริษัทเอกชนด้วยซ้ำและน้ำมันตรงนั้นขอโทษนะครับกำไรตรงนั้นเอาไปทำอะไรเอาไปเข้าสู่กองทุนความมั่นคงแห่งชาติซึ่งนอร์เวย์กองทุนนี้เขามูลค่า 1.3 ถึง 1.5 ล้าน US ดอลลาร์ซึ่งมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าประชาชนนอร์เวย์นั้นมีสวัสดิการอย่าใช้คำว่ามั่นคงนะครับใช้คำว่าสวยหรู
ลักชัวรี่เลย รัฐมีสถานการณ์การเงิน การคลังที่มั่นคงอย่างมาก มีทุนสำรองเยอะอย่างมากทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องถอยกลับมาที่จุดยืนและวิสัยทัศน์ของประเทศและรัฐบาล เขาทำเช่นนี้เพราะว่าวิสัยทัศน์ของเขาก็คือ ทรัพยากรธรรมชาติเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นกำไรต้องเป็นของประชาชน ทีนี้กลับมาที่ประเทศไทย เรามีวิสัยทัศน์จุดยืนอย่างนั้นไหม ผมว่าวิสัยทัศน์ของเราก็คือทรัพยากรธรรมชาติเป็นของนายทุน ที่จะมาแบ่งให้นักการเมือง ประชาชนก็ช่วยกันประหยัดนะ อย่ากักตุนนะ ช่วยกันไปนะ เท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดถึงวันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ รัฐบาลทุกชุดเป็นแบบนี้ เพราะว่า mindset วิสัยทัศน์ วัฒนธรรม มันสืบทอดกันมา จากรัฐบาลสู่รัฐบาลสู่รัฐบาล เพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดใหม่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็พูดแทนผมหน่อยสิ เหมือนเดิม คุณไอติมคิดเห็นไงประเด็นนี้ฮะ ครับคือต่อเนื่องจากคุณวรายแล้วก็ต่อเนื่องจากคำถามคุณทินด้วย คือผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อ่างทองเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่เราต้องคิดต่อ ครับ ประการแรกเนี่ยผมคิดว่ามันชัดเจนนะว่ามันสวนทางกับข้อเท็จจริงที่คุณอนุทินพูด ครับ ว่าไม่มีการกักตุนเลย ครับ แต่ว่าถ้าคุณอนุทินจะอ้างว่าแต่ได้รับรายงานมาเช่นนี้ ได้รับข้อมูลมาเช่นนี้ ได้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะเพราะผมพูดเหมือน สิ่ง กัน ที่คุณอนุทินต้อง ได้รับ ทำคือการ ยงน เปิดเผ แค่ ย นี้ ข้อมูล ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนเรียกร้องมาโดยตลอดนะครับว่าให้มีการเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใสว่าสถานการณ์น้ำมันเนี่ยในประเทศเราเนี่ยเป็นอย่างไร ชี้แจงออกมาชัดเลยครับว่าปริมาณที่โรงกลั่นมาถึงที่คลังน้ำมัน ผ่านจ็อบเบอร์ไปถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยปริมาณแต่ละขั้นตอนเท่าไหร่กระจายตัวอย่างไร แล้วเปิดให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ ว่าตกลงไอ้บทสรุปที่คุณอนุทินนำมาสรุปและแถลงเนี่ยมันมีตรงไหนที่มันมีข้อสังเกตหรือข้อน่าสงสัยหรือไม่นะครับอันนี้คือประการแรก แล้วนอกจากการจัดทำข้อมูลที่เปิดให้ประชาชนมาตรวจสอบแล้วเนี่ยผมคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนก็คือการจัดทำเป็นแดชบอร์ดให้ประชาชนเนี่ยเขาดูได้ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเขาจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มต่างๆเนี่ยที่ไหนมีปริมาณเพียงพอหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งเราเห็นว่ามีหน่วยงานบางหน่วยงานในบางจังหวัดภาคเหนือเนี่ยเริ่มทำไปแล้ว แล้วก็มีภาคเอกชนที่เริ่มทำไปแล้วดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่ผมอยากจะเรียกร้องกับรัฐบาลคือเรื่องข้อมูล ครับ ทั้งเปิดเผยเพื่อมีการตรวจสอบ ครับ และเปิดเผยเพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชน ครับ แต่อย่างที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญคือเราต้องหวังว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่จบแค่ที่คลังน้ำมันที่อ่างทองนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอีกหลายรายที่อาจจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับที่มีการกักตุนในลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมไม่อยากให้เห็นคือว่าทุกอย่างเนี่ยจบที่อ่างทองหลังจากนี้ไม่มีการเดินหน้าในการตรวจสอบรายอื่นต่อไปนะครับดังนั้นกรณีนี้ต้องชื่นชมทางฝั่งกองปราบ แต่ต้องอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลต้องหยุดที่จะด่วนสรุปว่าไม่มีการกักตุน แล้วก็เร่งในการตรวจสอบทุกภาคส่วนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เปิดโปงแล้วก็เอาคนที่มีการกักตุนบนความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมาลงโทษต่อหน้าพี่น้องประชาชนให้ได้ นอกเหนือจากตำรวจที่ไปเจอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกัน ลงไปแล้วถ้าไม่เจอ ก็ไม่เจอนะครับ ไม่เจอว่ามีการกักตุนก็คือทุกอย่างปกติเรียบร้อย แต่ตัดภาพมาตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหม CIB ไปเจอนี่ไงอ่างทองเนี่ย330,000 ลิตร คือณเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมเขาตั้งคำถามว่า ฮะ เขาเชื่อคำพูดใครได้บ้าง ทั้งนายกและประธานสภา อันนี้พูดตรงๆถูกไหมครับ อย่างประธานสภาเนี่ยผมขอนิดนึงเพราะว่าคุณทินก่อนจะปิดโฆษณาเมื่อสักครู่เนี่ยประธานสภาบอกว่าที่ไม่เข้ายติ ฮะ เพราะว่าปวดปัสสาวะ อัน ถูก นี้ ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผม เอา ให้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวคุณวิเคราะห์ต่ออาจารย์วิเคราะห์ต่อคือโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะฮะก็คือการทำหน้าที่ของประธานสภาท่านใหม่นะครับท่านโสพลสารัมท่านนี้นะครับที่รีบปิดประชุมสภาทันทีหลังจากโหวตนายกเสร็จสิ้นแล้วนะครับโดยไม่ยอมเปิดโอกาสให้กับสสได้กระทู้ถามนะฮะด้วยวาจาเรื่องของวิกฤตน้ำมันซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศณตอนนี้เป็นเรื่องอันดับหนึ่งของประเทศณตอนนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับการตั้งกระทู้นี่นะครับปรากฏว่าเมื่อเช้านี้คุณไหมศิริกัญญาเล่าในกรรมกรข่าวนะครับกับพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับเหตุที่ประธานสภาปิดการประชุมนะหลังโหวตนายกเสร็จเนี่ยเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าคุณโสพลบอกกับพวกเขาว่าปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำจริงไหมเรื่องเนี้ย คือให้ความเป็นธรรม ให้ความเป็นธรรม มีเหตุผลหนึ่งที่ได้ยินมาจากคุณสิริกัญญาว่าคุณโสพลบอกว่าปวดปัสสาวะ อีกเหตุผลหนึ่งเหมือนเห็นแวบๆเมื่อวานบอกว่าเพราะคิดว่าบรรยากาศมันเริ่มไม่ดีนะครับ ตกลงมันคือ ผม อะไร ตั้งหลักแบบนี้ก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานเนี่ยความจริงแน่นอนวาระหลักคือวาระการเลือกนายกนะครับแต่ผมก็เห็นว่าวาระหลักเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบเย็นขนาดนั้นนะครับแล้วถ้ามันมีเวลาเหลือเนี่ยผมคิดว่าสภาก็ควรจะเดินหน้าทำงานต่ออเราเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่อยู่ดีพูดกลางสภานะครับหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ตอนเช้า ว่าต้องการจะหารือว่าเรามีญัตติอภิปรายเรื่องนี้ได้ไหมเพราะมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนในสภา ครับ ครับหลังจากนั้นก็มีพรรคการเมืองอื่นๆ มีการขานรับทั้งในที่ประชุมหรือว่า
จากการประสานงานหลังใหม่นะครับว่าพร้อมจะร่วมพิจารณาเรื่องนี้ ครับ ผมก็รอจนวาระการเลือกนายกเนี่ยจบก่อน หรือว่าใกล้จะจบระหว่าง ครั ที่ บ เขารวมคะแนน ผมก็เหลือบเป็นนาฬิกามันบ่ายโมงครึ่งนะครับไม่ถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนักเรียนยังไม่เลิกเรียนเลยนะครับอาชีพอื่นก็ยังไม่เลิกทำงาน ผมก็เลยยกมือหารือ ผมไม่ได้ขยันขยอว่าจะต้องเข้ายัตติเลยนะ ผมแค่ถามว่าถ้าผมเดานะ บอกว่าท่านประธานอย่าเพิ่งปิดประชุมนะผมกลัวมากว่าเลือกนายกเสร็จท่านประธานจะปิดประชุมดังนั้นขอรับปากว่าเดี๋ยวหารือได้ไหมว่าจะเข้ายัตติเรื่องน้ำมันได้หรือเปล่า ท่านก็บอกว่ารับปากว่าอ่ะเดี๋ยวไว้หารือหลังจะผ่านวาระการเลือกนายกไป ผมก็เอะใจแล้วว่าคำพูดท่านฟังดูไม่หนักแน่น ผมก็สะกิดคุณรังสิมันว่าทวงอีกสักรอบได้ไหมเพื่อให้มั่นใจว่าท่านจะไม่ปิดประชุมหนีอ่ะคุณรังสิมันก็ทวงแล้วท่านก็รับปากอีกรอบนะครับแต่เสร็จแล้วสิ่งที่ผมคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริง คือพอนับคะแนนประกาศคะแนนเสร็จปุ๊บก็ปิดประชุมหนีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะอ้างว่าบรรยากาศไม่ดีเมื่อวานไม่ได้มีบรรยากาศอะไรไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นการเอาคำโกหกอันหนึงมาปิดคำผิดคำพูดอีกอันหนึ่งถ้าจะบอกว่าปวดปัสสาวะอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่ามีรอง1รอง2เราจะเสียเวลาเลือกรองประธานไปทำไมถ้าเกิดว่าไม่สามารถมาทำหน้าที่แทนประธานสภาเวลาต้องไปเข้าห้องน้ำ5นาทีได้นะครับหรือความจริงนะสมมุติจะปวดพร้อมกัน3คนเนี่ยพักการประชุม5นาทีมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็เข้าห้องน้ำไม่เสร็จแล้วก็กลับมาประชุมต่อได้ นี่คือจากคุณไอติมว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ และยิ่งไปกว่านั้นได้รับแจ้งมาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยธรรมดาประชุมสภาขั้นต่ำคือพุธพฤหัสถูกไหมครับ2 วันเขาจะนัดแค่วันเดียวนะครับแค่วันพุธ คุณผู้ชมทุกการกระทำมันเป็นการสื่อสารแบบหนึ่งอาจารย์โก้ ครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่ประเด็นเรื่องนี้ก่อนว่า เราอยากจะคุยเรื่องเนี้ยตั้งกระทู้ถามเรื่องของน้ำมันวิกฤตน้ำมันตอนเนี้ยว่าจะว่ายังไง แล้วปิดประชุมหนีเลยทางภาษาการเมือง การสื่อสารทางการเมือง อันนี้มันสะท้อนอะไรบ้างฮะที่แบบปึ้งแล้วรีบไปเลย คุณเคยเห็นนายกไม่ว่านายกคนไหนนะหนีนักข่าวไหมตลอดเวลา หนีนักข่าวตลอดเวลาเลย หนีนักข่าวเดินหนี เดินหนี ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ มีบ้าง เดินเร็วมีคือตลอดเวลาไม่ว่านายกคนไหน นี่ก็เหตุผลเดียวกัน เหตุผลง่าย ๆก็คือ ในเมื่อมันจะมีคำถามที่คุณไม่สามารถที่จะมีคำตอบ คุณจะอยู่ตอบมันทำไม แค่นี้เอง มันไม่หนักกว่า ไม่ต้อง เหร คิดเยอะไปกว่านี้ แต่มันไม่หนักกว่า มันคือความเป็นจริง มันคือความเป็นจริง ผมสอนนักเรียน ผมมีคำถามให้นักเรียน ผมจิ้มไปตอบได้ไหมหนูขออนุญาตไปปัสสาวะก่อนค่ะ ไม่ตอบ ตอบไม่ได้ ก็คือตอบไม่ได้ หนี มันคือชัดเจนเลย มันก็คือชัดเจนเลย ที่ปิด แบบเดียวกัน ปิดประชุมก็คือ ตอบไม่ได้ ไม่ คุณ รู้จะ ก็ ตอบ หนี ไง ก็เท่านั้นแหละ คุณทะเลาะกับที่บ้านแล้วคุณไม่มีคำตอบให้คุณทำอะไร คุณก็ขับรถหนีไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม โอ้โหโอเคอันมันชัดเจนคุณผู้ชม มันชัดเจน เอาเป็นว่า ผมเห็นต่างนะ หมายถึงว่าผมคิดว่าเคสเนี้ยหนักกว่าการเดินหนีนักข่าวอีก เพราะว่าหนีนักข่าวเนี่ยโอเคคุณ ไม่รู้จะตอบ ดึง อะไร ตัวเองออกไป อ่ะ นะครับหนีคนเดียว อ่ะ แต่นี่คุณปิดการทำงานของสสอีก490 กว่าคนน่ะไม่ให้ทำงานกันต่อได้คือถ้าเราคิดว่าประธานสภาปิดโดยการตัดสินใจของตนเองล้วนๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับความประสงค์ของรัฐบาลเลยเนี่ยก็คือใช้เหตุผลของตนเองเพื่อปิดการทำงานของ400 กว่าคน แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าโอเคมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของรัฐบาล แล้วให้ประธานสภาดำเนินการอย่างนั้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการรัฐบาลโอเค อันนี้ก็รับผิดชอบร่วมกัน แต่เราอยากได้คำตอบไง เราอยากได้คำตอบว่าตกลงเรื่องน้ำมันมันยังไง มันคืออะไรจะเดินยังไงต่อไม่รู้ แต่ผมมีคำถามหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าผมถามคุณไอติมไปแล้วคุณไอติมจะหนีผมหรือเปล่านะฮะเรื่องของงูเห่าครับ ผมบอกนะ ไม่ได้อคติกับใครอะไรยังไงทั้งสิ้นนะฮะแต่พอมันมีข้อมูลออกมามีข่าวอะไรออกมา ผมก็ต้องถามตามทำหน้าที่ของผม ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐบาลคุณจะเป็นฝ่ายค้านคุณจะเป็นพรรคการเมืองไหนก็แล้ว แต่งูเห่าผมถามตรงกับพรรคประชาชน คุณจะแก้ของปัญหานี้ยังไงมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีนะฮะแล้วผมถามจริงอ่ะในเมื่อพรรคประชาชนยืนหยัดในอุดมการณ์ทำไมยังมีคนหลุดแถวแบบนี้แสดงว่าคุณไม่สามารถที่จะคุมคนของคุณอยู่ใช่หรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิสเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อครับคุณผู้ชมครับยังอยู่คุณไอติมแน่นอนฮะอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันต่อนะครับเรื่องของงูเห่า
ครับ เอางี้ดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวก่อนที่จะไปถามผมถามเขาแน่นอนนะฮะไอ้งูเห่าของพรรคประ ไม่ ชาชน ถามพวกก่อนละ ถามอาจารย์ก็คือ ครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง เพราะมันมีการบอกว่ามีเงินไหลเวียนถึงโอ้โห400,000 บาทต่อเดือนให้เงินก้อนแรกก่อน20 ล้าน จริงเท็จเราไม่รู้เราไม่ยืนยัน แต่ในครั้งนี้ถามว่าพรรครัฐบาล จริง ๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาเติมคะแนนให้ด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับเพราะเขาคะแนนเขาขาดลอยอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแต่ถ้านัยทางการเมืองถ้ามองไปการสื่อสารทางการเมือง ที่มีคนหนึ่งจากพรรคประชาชนมาโหวตนายกอนุทินให้อีกขั้วหนึ่งมันบ่งบอกอะไรบ้างมันสะท้อนอะไรบ้าง ถ้าเอาง่ายที่สุดนะก็คือการสร้างความระสำระสายในพรรคประชาชน อืม ซึ่งณตอนนี้พรรคประชาชนก็ต้องพูดตามตรงว่าอยู่ในขาลง ขึ้นอยู่กับว่าจะลงลึกขนาดไหน ตอนนี้ขาลงก็สร้างความระสำระสายเข้าไป และนอกเหนือจากนั้นมันไม่เสียหายที่จะมีคะแนนอีกคะแนนหนึ่ง ตุนไว้ข้างหลัง เพราะว่าอะไรครับมันสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้ทุกเมื่อ เพราะว่ารัฐบาลชุดเนี้ยอีกปีหนึ่งหน้าตาอาจจะไม่ใช่แบบนี้ มันมีชักเข้าชักออกได้ตลอดเวลา มันมีฝ่ายค้านมันมีฝ่ายคอย มันมีฝ่ายแค้นมันมีทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ไม่เป็นปัญหา แต่ทีนี้ผมอยากจะมองว่าเอาจริงๆเหอะถ้าพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลจะไม่มีงูเห่า แต่เป็นฝ่ายค้านถึงมีงูเห่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นรัฐบาลนี่คุณยืนอยู่บนผลประโยชน์อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านคุณไม่ได้ยืนอยู่บนผลประโยชน์ เพราะคุณไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่จะบริหารอะไร เพราะฉะนั้นคุณก็อยากจะวิ่งเข้าผลประโยชน์ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทุกนักการเมืองมีอุดมการณ์แต่นักการเมืองหลายคนอุดมการณ์นั้นมีราคาแปะไว้ ราคานั้นอาจจะ 20 ล้านบวกอีก 400,000 ต่อเดือนก็อาจจะเป็นไปได้ และในเมื่อมีราคาแปะไว้คุณก็อยากจะขายตัวคุณเองกับราคาอันนั้น และในเมื่อคุณเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะตักตวงผลประโยชน์ มีคนมาเสนอ ถ้าอุดมการณ์ของคุณนี่มีราคาติดไว้คุณก็ไป เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ควรจะธรรมดา ทีนี้ถ้ากลับมาที่พรรคประชาชน เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมครับประชาชนก็ตั้งคำถามว่าทำไมเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่มีความสีเทาหรือว่านักการเมืองที่กลายมาเป็นงูเห่า อันนี้ผมขออนุญาตพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าทางพรรคจะทำอะไรกับคนคนนี้ แต่ถ้าหากเป็นประชาชนคนหนึ่ง ผมอยากจะเห็นให้ขับออกไปเลย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงนั้นในฐานะผู้ที่สังเกตดูวิเคราะห์ข่าวการเมืองตลอดเวลา ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนมีปัญหาเรื่องประชาชนตั้งคำถามกับความเด็ดขาด ความแน่วแน่ และถ้าสังคมตั้งคำถามกับความเด็ดขาดความแน่วแน่ มันจะโยงไปสู่คำถามเกี่ยวกับความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีงูเห่าแนะนำประชาชนคนหนึ่งคุณขับออกไปเลยเด็ดขาดไปเลย เพราะว่าณตอนนี้คุณมีอยู่แล้ว 99 ปัญหา 99 problems อย่ามาเพิ่มอีกอันหนึ่งคุณมีภารกิจที่เยอะกว่านี้ แต่ถ้าขับออกไปมันก็เข้าทางเขาเสียพอขับออกไปเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถที่ไปอยู่กับพรรคอื่นได้เลยทันที ก็ขอให้เขาโชคดีไปแต่เขาไม่ใช่ประเด็น ตัวพรรคคือประเด็น คุณจะเดินหน้ายังไง คุณจะแสดงอะไรให้ประชาชนเห็น อย่าปล่อยให้คนคนเดียวฉุดไว้ทั้งพรรคซึ่งเหตุนี้มีแล้วหลายครั้ง คนคนเดียวฉุดไว้ทั้งพรรคปล่อยให้เขาฉุดทำไม คุณมี 99 ปัญหา อย่าเพิ่มปัญหาให้กับตัวเอง อันนี้คือถ้าผมจะวิเคราะห์สิ่งที่อาจารย์โก้พูดกันอาจารย์โก้กำลังจะบอกว่ามันคือปัจเจกบุคคลเนาะมันคือ personal มันไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์ของพรรคคือแค่คนนี้ที่เขาตัดสินใจว่าเขามีราคาอย่างที่อาจารย์โก้บอก ครับผม เผอิญเขามีราคาตรงนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแล้วกลายเป็นว่ามันมีคนออฟเฟอร์เสนอมามันแมทช์กันเขาก็เลยทำในสิ่งที่เขาทำหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ มุมของคุณไอติมว่าอย่างไร ครับก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เขากระทำลงไปเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการทรยศเสียงของประชาชน เพราะเป็นการไปขอคะแนนจากประชาชนบนพื้นฐานว่าถ้าได้รับเลือกมาแล้วจะเป็นตัวแทนชุดความคิดแบบไหนมาผลักดันชุดความคิดแบบไหนในสภา แต่พอเข้ามาแล้วผ่านไปไม่ถึงกี่วาระก็เอาขโมยเสียงของประชาชนไปกระทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่หาเสียงไว้นะครับดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะครับเกี่ยวกับการทรยศประชาชนในครั้งนี้นะครับถ้าวิเคราะห์ในมุมของภายในเกี่ยวกับพรรคประชาชนเอง แล้วก็ภายนอกเกี่ยวกับระบบการเมืองภาพรวมเนี่ยสำหรับภายในของพรรคประชาชนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพรรคประชาชนเราปฏิเสธความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้นะครับณเวลานี้เนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยเราก็มีการดำเนินการในการย้อนไปตรวจสอบข้อมูลนะครับว่า
ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง แล้วก็วันที่มีการลงมติเมื่อวานเนี่ยมันมีการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับความผิดปกติมาก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไร มีไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าแจ้งเข้ามาแล้วปรากฏว่าไม่มีการดำเนินการเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปว่าเหตุใดถึงไม่มีการดำเนินการนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตัวข้อมูลที่อยู่ในระบบการอบรมที่ผู้สมัครทุกคนจะต้องผ่านการประเมินเนี่ยไม่ได้มีใครแจ้งเข้ามาในระบบอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ตอนที่เราเอารายชื่อบุคคลนี้เนี่ยไปแขวนไว้นะครับตอนที่ก่อนที่จะมีการรับรองเป็นผู้สมัครของพรรคประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้มีคนแจ้งข้อมูลเข้ามาว่ามีความไม่น่าไว้ใจประการใดนะครับอาจจะมีข้อสังเกตบางอย่างมีการวิจารณ์บ้างถึงความเหมาะสมในบางประการแต่ไม่ได้มีอะไรในระบบนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่มีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่ในระบบที่เราไม่ตรวจสอบเนี่ยไม่มีแต่ว่าเราจะตรวจสอบให้ละเอียดเพื่อที่ว่าในมุมหนึ่งคือเอาไปปรับกระบวนการในอนาคตให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ภายในดำเนินการนะครับแต่โจทย์ภายนอกเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการเมืองไทยด้วยนะครับว่าเรายังคงมีฝ่ายการเมืองบางฝ่ายที่ต้องการจะใช้อิทธิพลหรือผลประโยชน์บางประการเพื่อพยายามจะจูงใจให้สสจากพรรคหนึ่งในทรยศเสียงของประชาชนถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทินพูดหรือว่าหลายคนพูดเป็นเรื่องจริงก็คือว่าการย้ายครั้งนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเงินทองผลประโยชน์เข้ามาแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามประการแรกคือแล้วเงินนี้มันมาจากไหนมันคงไม่ใช่เงินที่สุจริตแน่นอนนะครับถ้าเงินที่มันหมุนเวียนอยู่ในระบบที่เอามาใช้ในการซื้องูเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมาจากการทุจริตคอร์รัปชันหรือมาจากการกระทำที่ไม่ชอบประการใดๆก็ตามยิ่งไปกว่านั้นหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะรัฐบาลคุณอนุทินก็มีเสียงตั้ง290กว่าทำไมถึงจะมีการดำเนินการเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าทฤษฎีหนึ่งค่ะจะมองว่าต้องการจะกระทบความเชื่อมั่นต่อพรรคประชาชนแต่มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งเหมือนกันว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยมีเสียง190เสียงเนี่ยแต่มันไม่ได้เป็นเอกภาพนะครับเพราะมันเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่รวมตัวกันจากผลประโยชน์ที่ลงตัวกันไม่ได้รวมตัวจากชุดความคิดที่มีเหมือนกันซะทีเดียวดังนั้นเนี่ยสมมุติว่ามันต้องมาแย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีในครม.กันเนี่ยแต่ละกลุ่มก็อาจจะมีการพยายามในการเพิ่มเสียงในกลุ่มตนเองในมุ้งตนเองเพื่อเอาไปต่อรองผลประโยชน์ต่อรองเก้าอี้อย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยอันนี้มันคือสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการเมืองที่จะแก้ยังไงทิ้งท้ายแบบนี้2 ประเด็นแรกถ้าเกิดว่าจะพูดถึงความเด็ดขาดพรรคประชาชนเด็ดขาดแน่นอนในการจะไม่ทำให้งูเห่าได้สิ่งที่เขาต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแหละครับในการขับหรือไม่ขับแต่ว่าอย่างที่คุณทินพูดข้อเสียที่บางคนบอกของการขับก็คือทำให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคประชาชนเด็ดขาดคือเราจะไม่ทำให้งูเห่าได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเราเคยทำมาแล้วกับกรณีศรีราชาที่เราไม่ได้มีการขับแต่ว่าก็เห็นชัดว่าเขาก็ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการในการย้ายพรรคก็คือนั่นคืออันแรกก่อนสิ่งที่ทำคืออันแรกคือความเด็ดขาดไม่ขับใช่ไหมฮะเพราะเราไม่ต้องการให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการอันนี้ต้องหารือภายในพรรคแต่หลักการที่เราเด็ดขาดคือจะไม่ทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นคือ1ข้อยังมีอีก1ข้อที่คุณไอติมจะพูดแป๊บนึงนะครับพอดีผมต้องไปที่ออนไลน์ตอนนี้ก่อนเลยนะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมครับไปที่ YouTube ของเรา YouTube Terro Digital นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปถกกันต่อแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมจากเพจนะที่มีการโพสต์กันแล้วก็พูดถึงพรรคประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของงูเห่าครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันต่อในช่วงของออนไลน์นะครับนอกจากนี้ทรัมป์กับอิหร่านยังต้องติดตามอยู่นะครับอาจารย์โก้คุณไอติมฮะเพราะว่าปฏิบัติการที่เขาบอกว่าจะเปิดช่องแคบฮอร์มุสคือปฏิบัติการล่าสุดที่สหรัฐอเมริกากำลังเตรียมการอยู่นะครับเขาใช้คำว่า Operation Open Strait นะฮะอันนี้มันจะน่ากลัวขั้นไหนติดตามในออนไลน์และทรัมป์พูดเกี่ยวกับเรื่องของ Pearl Harbor ที่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่นโอ้โหผมบอกได้เลยคือฮาจริงๆติดตามในออนไลน์ขอบคุณทางทีวีก่อนครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะอยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะกลับเข้ามาช่วงออนไลน์นะฮะของถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับคุณผู้ชมครับท่านสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณพฤทธิ์วัชรศิลป์นะฮะแล้วก็อาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรือว่าอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับช่วยกันกดแชร์ด้วยก็ดีนะฮะคุณผู้ชมครับ
เอาละมันหลายเรื่องเนาะอย่างที่ผมบอกประเด็นร้อนๆนะเดี๋ยวอิหร่านสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวจะมีพูดคุยแล้วถามอาจารย์โก้แล้วให้อาจารย์โก้ช่วยขยี้หน่อยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์วันนี้พูดในสิ่งที่ช็อกแล้วไม่คิดว่าจะพูดแต่เขาพูดออกมาต่อหน้านายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเกี่ยวกับเรื่องของ Pearl Harbor ก็คือสงครามโลกที่ผ่านมาใช่ไหมฮะมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าชาวญี่ปุ่นเขาก็คงกระอักเหมือนกันนะเขาพูดแบบนี้ออกมานะฮะพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวจะเปิดเต็มๆแล้วจะวิเคราะห์กันส่วนพรรคประชาชนเองคุณไอติมก็อธิบายมาละเราไปถึงเรื่องของงูเห่านะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะให้คุณไอติมพูดเพิ่มเติม2ประเด็นที่คุณไอติมบอกว่าทางพรรคทำแน่นอน1ก็คือความเด็ดขาดความเด็ดขาดคืออะไรฮะทำยังไงก็ได้ไม่ให้งูเห่าได้ในสิ่งที่เขาต้องการซึ่งทำมาแล้วกับศรีราชาเราตัดสินใจไม่ขับแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์นั้นเขาต้องการให้ขับเพราะอะไรเพราะขับออกไปรัฐธรรมนูญปี 60 ฉบับนี้หมายความว่าเขาสามารถที่จะไปสังกัดพรรคอื่นได้ถูกต้องไหมฮะเราเลยไม่ทำตามที่เขาต้องการครับอันนั้นคือตอนรอบศรีราชาซึ่งรอบนี้เนี่ยเราวางหลักเหมือนเดิมคือไม่ให้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ว่าก็มาถกกันว่าวิธีการแบบไหนเพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบเปิดสภาไม่นานมันเกิดขึ้นเลยเนี่ยก็คงต้องมาถกกันผมยังไม่อยากด่วนสรุปแทนทีมบริหารนี่คือข้อที่1หลักคือชัดเจนนั่นคือข้อที่1นะข้อที่2เดี๋ยวคุณจะอธิบายเพิ่มเติมก่อนที่จะไปข้อที่2อธิบายเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับในเพจต่างๆที่มีการพูดนะครับผมขอยกตัวอย่าง2เพจแล้วกันนะอันแรกนะฮะเป็นคอมเมนต์เป็นโพสต์ใช่ไหมฮะของคุณอธิกิจแสวงสุขนะฮะหรือว่ารู้จักกันในนามใบตองแห้งโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของงูเห่านะครับคุณผู้ชมท่านเขียนว่าแก้ไขนิดมิตรสหายบอกว่าตอนสัมมนาพรรคเขาก็ยังมาเขาตัดสินใจตอนที่ไปรายงานตัวคนเดียวโดยแจ้งให้ทางจังหวัดทราบคือจะบอกว่าเขาเป็นงูเห่าแบบที่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนบทคุณอนุทินนั่นคือ1โพสต์มาต่ออีก1โพสต์ครับคุณคำพองเทพาคำซึ่งเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวแฉเบื้องลึกเบื้องหลังการซื้องูเห่าท่านแฉไว้น่าสนใจแบบนี้เขียนว่าเป็นสส2 สมัยค่าถูกติดต่อเสนอซื้องูเห่ากี่ครั้งตั้งเป็นคำถามและมีคำตอบครั้งแรก3 ล้านบาทครั้งที่2 30 ล้านเงินรายเดือนละ 200,000 พร้อมตำแหน่งขุนพลอีสานมาติดต่อถึงบ้านที่อุบลครั้งที่3 20 ล้านครั้งที่4 40 ล้านครั้งที่5 30 ล้านและให้ไปรับเงินที่ราบ11นะฮะมีรถตู้มารับไปด้วยนี่ก่อนโหวตประธานสภาและโหวตประยุทธ์เป็นนายกนะครับยังมีอีกนะฮะไม่ใช่จบแค่5 ครั้งครั้งที่6 80 ล้านพร้อมรถหรูป้ายแดงอีก1 คันหลังยุบพรรคอนาคตใหม่นี่คือวงเล็บนะครับยังผมนึกว่า6 ครั้ง2 ครั้งก็เกินพอนี่6 ครั้งแล้ว7 ครั้งแล้วนะครับครั้งที่7 15 กิโลฮะถ้าในศัพท์15 กิโลหมายความว่า15 ล้านนะเพราะกิโลนึงมันคือ1 ล้านคุณผู้ชมครับวงเล็บหลังยุบพรรคก้าวไกลและทิ้งท้ายบอกว่าทุกครั้งติดต่อผ่านคนรู้จักเช่นเพื่อนที่ทำงานเก่ามีต่อตรงคือครั้งที่3 6 และ 7มันเกิดขึ้นจริงครับแบบอะไรเนี่ยแบบบักยอดชั่วแปลว่าอีหยังนะใครเป็นคนอีสานนะนี่แปลหน่อยโอเคแต่ไม่เป็นไรอันนี้เขาโพสต์กันนี้แสดงว่าน่าจะมีนะถ้าตามวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ราคาของคุณคำพองจะเห็นว่าราคามันตกพอเปลี่ยนจากยุคสภาชุดที่15มาชุดที่16พอชุดที่15เป็นช่วงที่ตอนนั้นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำพอมาชุดที่16ก็คือครั้งสุดท้ายครั้งที่7เนี่ยลดลงมา15 ล้านเพราะว่าหลังยุบพรรคก้าวไกลคือสภาชุดที่แสดงว่ามันคล้ายๆตลาดมันก็พอวิเคราะห์ได้นะตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทองนี่นะแต่ไปต่อโอเคที่ทางพรรคจะทำแน่นอนก็คือไม่ต้องการให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการใช่ซึ่งจะดำเนินการโดยการขับหรือไม่ขับอันนี้เดี๋ยวให้ทีมบริหารเคาะแล้วเดี๋ยวนั่นคือข้อที่1ชี้แจงข้อที่2ที่จะทำเรื่องข้อที่2คืออันนี้เป็นโจทย์ภายนอกเนาะคงไม่ได้เป็นสิ่งที่พรรคประชาชนจะทำด้วยตัวเองแล้วสำเร็จแต่ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อาจจะมาคุยกันได้ว่าสังคมมองเรื่องนี้อย่างไรนะครับต้องบอกว่างูเห่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะขึ้นภายใต้กฎกติกาของรัฐธรรมนูญ60เพราะมันออกแบบมาว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยมีกรณีเช่นนี้ที่สสถ้าพูดง่ายๆคือลงมติสวนทางกับพรรคในเรื่องที่สำคัญเนี่ยถ้าพรรคมีการขับออกนะครับกลายเป็นว่างูเห่าเนี่ยจะสามารถมีเวลาเข้าใจว่า60 วันหรือ30 วันในการย้ายพรรคได้
นะครับในขณะที่รัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสสคนใดถูกขับออกโดยพรรคการเมืองที่ตนสังกัดเนี่ยคือจะหลุดออกจากการเป็นสสไปด้วยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการออกแบบกติกาที่แตกต่างกันนะพอออกแบบรัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันก็เลยทำให้ปรากฏการณ์งูเห่าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับโอเคแหละมันอาจจะมีข้อดีด้านอื่นที่วิเคราะห์กันได้ ก็คือไม่สามารถที่จะถูกพักเนี่ย อันนี้ก็คือข้อดีที่ คุมเขาใช่ไหม ข้อดีที่เขาอ้างคือว่าเพื่อที่ว่าสสจะได้มี มีอิสระ แต่ว่าเนี่ยมันก็ดาบสองคมทีเนี้ยมันก็ต้องมาถกกันว่าแล้วกติกาที่สังคมอยากเห็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับข้อเสนอหนึ่งที่เคยมีคนเสนอเข้ามานะครับแล้วผมคิดว่าก็น่านำมาพิจารณาคือการบอกว่าหลายครั้งเนาะเวลาสสเขตลงมติสวนทางกับพรรคเนี่ยเขามักจะอ้างว่าอ๋อก็คนที่เลือกเขาเนี่ยเลือกตัวเขาไม่เลือกพรรคต้นสังกัด ซึ่งอันนี้มันก็พิสูจน์ยากด้วยวิทยาศาสตร์แต่ว่ามันก็อาจจะมีแนวคิดหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่ามีการถูกขับออกจากพรรคเนี่ยเราอาจจะบอกได้ไหมว่าถ้าสมมติคนในพื้นที่นะครับเข้าชื่อเกินกี่ชื่อ ก็คือไปทำให้มันมีเงื่อนไขว่าต้องมีการเลือกตั้งซ่อมในเขตนั้นพูดง่ายๆคือถ้าเขาพูดจริงว่าเขาโหวตตามเสียงของประชาชนในพื้นที่นะแม้จะขัดกับพรรคแล้วประชาชนไม่เข้าชื่อ มายืนยันแล้วให้ประชาชนเป็นคนยืนยัน เขาอ้างประชาชนไม่เอาประชาชนเป็นข้ออ้างไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำเพื่อประโยชน์ของคนในพื้นที่จริง คนพื้นที่ก็ต้อง ก็จะไม่มาเข้าชื่อเพื่อให้มีการเลือกตั้งซ่อมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของข้อเสนอที่อาจจะพยายามหาจุดกึ่งกลางให้ได้ แล้วงูเห่าในอนาคตจะป้องกันยังไงสั้นๆนิดเดียว คือผมคิดว่าสำหรับกรณีนี้เนี่ยก็คงต้องรอดูว่าผลในการสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับว่ามันมีขั้นตอนไหนในการคัดเลือกไหมที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปได้น่าจะเห็นกลิ่นอายหรือว่าร่องรอยในเรื่องนี้นะครับถ้ามันมีเราจะได้รู้ว่าโอเคในอนาคตกระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครในการคัดเลือกผู้สมัครเนี่ยควรจะเน้นน้ำหนักเรื่องอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าย้อนไปดูแล้วปรากฏว่ามันไม่มีอันนี้ก็ต้องมาคบคิดกันต่อว่าเราจะออกแบบกระบวนการยังไงเพื่อทำให้มันสามารถค้นพบเรื่องนี้ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนคือจากการคุยกับคนที่เคยอยู่สมัยอนาคตใหม่ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพอผมเข้ามาตอนก้าวไกลเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เยอะมันมีแค่เหตุศรีราชาครั้งเดียวแต่ว่าจากเพื่อนหลายคนที่อยู่สมัยอนาคตใหม่เนี่ยเขาบอกว่าในบางกรณีมันก็คาดการณ์ล่วงหน้ายากเหมือนกันว่าใครที่มีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนี้ครับ อย่างนี้อาจารย์โก้ย้ำนิดนึงอาจารย์โก้ที่อาจารย์โก้อยากให้ในฐานะประชาชนอยากให้ทางพรรคมีความเด็ดขาดคือการขับออกเลย ครับผม ถูกต้องไหมฮะเพราะอาจารย์โก้กำลังจะสื่อบอกว่าถ้าคุณขับออกเลยนั่นหมายความว่านี่คือโชว์ความเด็ดขาดแล้วแต่ทางพรรคบอกว่าเฮ้ยมันก็ไปตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้คุณขับออกไงเขาจะได้ไปอยู่กับพรรคอื่นตรงนี้มันจะย้อนแย้งกันหรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์โก้อันนั้นก็ไม่เถียงนะครับแต่ตัวผมเองผมมองว่าอย่าไปตัดสินใจบนหลักว่าเขาต้องการอะไรตัดสินใจบนหลักว่าเราต้องการจะไปที่ไหนนี่คือการสื่อสารทางการเมืองแบบหนึ่งถ้าเขาขับออกของพรรคการสื่อสารทางการเมืองก็คือว่าขับออกเนี่ยคือผมเข้าใจว่าเด็ดขาดทางพรรคเด็ดขาดแต่สังคมมองอย่างนั้นหรือไม่ส่วนหนึ่งก็มองอย่างนั้นอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้มองอย่างนั้นแต่รวมกันแล้วก็แพ้เลือกตั้งนั่นคือข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นคุณจะแสดงความเด็ดขาดในสายตาของสังคมยังไงเพื่อจะเรียกความเชื่อมั่นนั้นกลับมาที่คุณเคยชนะเลือกตั้งผมมองว่าการขับคนนี้ออกมันจะดีต่อพรรคโดยรวมมากกว่าโดยไม่ต้องไปยึดติดว่าเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการพูดตามตรงนะก็ช่างมันเถอะเรามีภารกิจที่สำคัญกว่านี้มากกว่าคนคนเดียวที่ฉุดเราไว้ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งมันน่าคิดเหมือนกันนะสั้นๆคือผมว่ามันมีข้อดีข้อเสียผมคิดว่าสมควรแก่การพิจารณาทั้งสองทางเลือกนะครับและพรรคก็พร้อมณเวลานี้ก็กำลังคบคิดกันอยู่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายที่อาจจะสนับสนุนให้ไม่ขับเนี่ยเขาก็ถ้าเอาหลักที่อาจารย์วรนัยพูดคือคิดว่าเราจะเดินไปที่ไหนเนี่ยมันก็มีความกังวลเหมือนกันว่าถ้าสมมติเราขับออกนะครับมันเป็นการกำหนดมาตรฐานแล้วว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตพรรคก็จะขับออกเช่นกันแบบนี้มันจะไปชี้ช่องหรือเปล่าว่าเกิดใครในอนาคตอยากจะฉวยโอกาสสวมเสื้อพรรคส้มลงสมัครเพื่อหวังว่าชนะในนามพรรคส้มเข้ามาปุ๊บโหวตนายกปุ๊บสวนมติเลยแล้วก็ให้พรรคเนี่ยขับไปอยู่ในพรรคที่ตัวเองต้องการนั้นคุณก็ต้องไปแก้ที่ปัญหาที่ต้นตอดังนั้นเนี่ยคนที่จะเข้ามาสมัครคุณก็ต้องสกรีนเขามั่นใจว่าไอ้คนนี้มันจะไม่มีโอกาสที่จะมาหักหลังเสียงประชาชนจะมาหักหลังพรรค
ถูกต้องไหมฮะในการเป็นงูเห่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นนะ ใช่ครับก็ต้องทำตรงนั้นด้วยไม่ได้ปฏิเสธตรงนั้นแล้วก็ผมคิดว่าความเห็นของคุณวรนัยก็มีเหตุมีผลนะครับผมคิดว่าเราก็ได้รับเสียงสะท้อนทั้งสองทางจากประชาชนดังนั้นเนี่ยอันนี้ให้ความเป็นธรรมว่ามันถกเถียงกันได้ครับ ขออนุญาตนิดนึง มันไม่มีทางไหน100%หรอก งูเห่ายังไงก็มี จะขับออกไม่ขับออก อนาคตก็จะมีงูเห่าตราบใดที่เป็นฝ่ายค้าน เพราะว่าฝั่งนู้นเขามีตังค์ที่จะล่อไป เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไร100%อันนั้นเห็นด้วยแล้วเพราะฉะนั้นก็สุดแท้แล้วแต่ว่าพรรคจะตัดสินยังไง ครับ เพียงแต่ว่าเราก็มี เป็น ความคิด ความเห็ เห็ น น ส่วนตั ใช่ วโอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเราสามารถที่คิดเห็นต่างได้ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องเคารพในสิ่งที่ทางกรรมการบริหารพรรคอะไรที่จะพิจารณาต่อไปนะครับแต่ผมขอไปประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมงานของผมดูคุณเท้งรวมถึงผมก็ฟังบางช่วงบางตอนที่คุณเท้งพูดนะฮะคุณผู้ชมครับในสภาความรู้สึกอย่างนี้นะฮะคือไม่ได้อะไรนะแต่มันเหมือนเป็นการพูดแบบอำลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแล้วมีช่วงหนึ่งที่คุณเท้งฝากข้อความบางอย่างไปยังสสพรรคประชาชนด้วยก็คือตามที่ทุกคนทราบแหละฮะคุณเท้งมีคดีอะไรก็คือ44สสที่อาจจะนะนำไปสู่การหยุดการปฏิบัติหน้าที่ได้ซึ่งเมื่อเช้าในรายการกรรมกรข่าวผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่สรยุทธ์ครับคุณไหมศิริกัญญายอมรับว่าทำใจแล้วคุณไหมพูดนะทำใจแล้วในประเด็นนี้พรรคเตรียมตัวอย่างไรบ้างใครจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านใครจะไปเป็นหัวหน้าพรรคถ้าเกิดว่าคุณเท้งถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณไอติมครับคืออาจารย์ต้นไหมขึ้นมาเป็นผู้นำไหมหรือยังไงครับก็ต้องบอกว่าเอาเรื่องสถานการณ์ก่อนนะครับเรื่องสถานการณ์เนี่ยผมคิดว่าความจริงคุณเทงก็พูดเรื่องนี้ตั้งแต่หลังจากเลือกตั้งไม่นานแล้วไปออกรายการคุณสรยุทธ์น่าจะหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับว่าหากสมมติกรณี44 สสเนี่ยมันถึงขั้นที่ต้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับปัญหาอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญ60มันดันไปเขียนล็อกเอาไว้ว่าคนที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านได้เนี่ยต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองของพรรคการเมืองที่มีสสในซีกฝ่ายค้านเยอะที่สุดมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดคุณเท้งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำงานในสภาไม่ได้เนี่ยไม่สามารถพูดง่ายๆคือมอบหมายคนอื่นที่ไม่ใช่หัวหน้าพรรคเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาได้ก็ต้องเลือกแล้วถ้าไม่มีผู้นำฝ่ายค้านในสภาเนี่ยมันกลายเป็นว่าหลายคนอาจจะบอกว่าจำเป็นต้องมีไหมแต่ตำแหน่งนี้มันก็มีบทบาทอย่างเป็นทางการนะครับเพราะมันอยู่ในคณะกรรมการในการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระวิปฝ่ายค้านเนี่ยก็เข้าใจว่าในเชิงทางการตั้งไม่ได้ถ้าไม่มีผู้นำฝ่ายค้านมาตั้งนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเท้งก็พูดไว้นะครับว่ามันอาจจะมีความจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเพื่อให้เรามีคนของพรรคเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านได้เรื่องนี้ความจริงไม่ใช่เรื่องใหม่เคยเกิดขึ้นแล้วสมัยคุณพิธาถ้าจำได้ตอนนั้นคุณพิธาถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็มีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเป็นคุณชัยธวัฒน์นะครับขึ้นมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อมาทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านดังนั้นกระบวนการตรงนี้ถ้าเกิดถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นแต่ตัวบุคคลจะเป็นใครเนี่ยนี่ยังไม่ได้มีการหารือใดๆอย่างเป็นทางการภายในพรรคนะครับแล้วก็คงเป็นขั้นตอนที่คงต้องมีการรับฟังความเห็นแล้วก็ไปจบในที่ประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งก็คาดว่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนเมษาแต่ตอนนี้ต้องรอก่อนว่าจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมเพราะถ้ายังไม่ได้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องปรับอะไรณเวลานี้โอเคคุณผู้ชมครับผมขอไปอีกคำถามหนึ่งในสภานี่แหละครับและจากสภาคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนติดตามเพราะว่าจะไปที่สหรัฐอเมริกากับอิหร่านแล้วอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ได้หมดผมเชื่อวิเคราะห์ได้หมดแหละครับแต่เอาเรื่องของสภาอีกสักหนึ่งคำถามอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับคุณหมอวรงค์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยพักดีนะครับก็เอางี้สร้างความฮือฮาตั้งแต่ประชุมวันแรกเลยนะครับด้วยการเสนอยกเลิกอาหารฟรีสสและเสนอให้ลดผู้ช่วยสสจากทั้งหมด8คนลดให้เหลือแค่3คนและยังมีการเสนอให้ยกเลิกบำนาญสสอีกด้วยซึ่งเอาอย่างเงี้ยเอาตรงๆนะก็มีฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยแต่ในโลกออนไลน์กลายเป็นว่ามีคนเห็นด้วยไม่น้อยเลยนะฮะและเมื่อวานนี้โทษนะผมก็ได้มีโอกาสนะฟังนะครับพี่สนธิคุณอาสนธิริมทองกุลขยายประเด็นนี้ด้วยแล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันกลับไปที่ท่านโสพลสารัมเหมือนกันเพราะท่านโสพลสารัมก็มีการพูดประเด็นนี้กับท่านหมอวรงค์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงทีละประเด็นนะครับแต่ในประเด็นเรื่องของการยกเลิกอาหารฟรีสสเพิ่งรู้นะครับว่างบประมาณในการเลี้ยงอาหารสสแต่ละปีมันประมาณ500กว่าล้านมันผมจำไม่ผิดหรือว่า1,000กว่าล้านนะน่าประมาณ500กว่าล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยแต่ว่าหลักหลายร้อยล้านเอางี้ดีกว่าหลักหลายร้อยล้านต่อปีนะ
คิดเห็นอย่างไรคุณไอติมก่อนที่จะไปที่ คือ ที่ ในภาพรวมเนี่ยผมเห็นด้วยกับทิศทางที่คุณหมอวรงค์เสนออยู่แล้วในการปรับลดงบประมาณในหลายส่วน ที่ผมคิดว่ามันเกินเลยสำหรับการทำหน้าที่ของสสหรือว่าของการทำงานในสภาครับเข้าใจว่าคุณหมอวรงค์เนี่ยมี 3 ข้อเสนอที่มันเจาะจงนะครับแต่ในภาพรวมเนี่ยรอบที่แล้วในการพิจารณาพรบงบประมาณคืองบประมาณประจำปีเนี่ยผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับร่วมกับเพื่อนสมาชิกอีกหลายคนเนี่ยในการผลักดันให้มีการตัดงบประมาณในส่วนที่ไม่จำเป็นของสภาเนี่ยจนทำให้หน่วยงานสภาเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถูกตัดงบประมาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุดเทียบกับทุกหน่วยงานทั่วประเทศนะครับแต่ตอนในปีนั้นเนี่ยจะเน้นไปที่ 2 ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาคารรัฐสภานะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยมันมีโครงการเยอะแยะเลย ใช่ไหมลานจอดรถก็เรื่องหนึ่งอันนั้นก็ยับยั้งไม่ทันนะครับแต่ที่อยู่ในงบประมาณประจำปีเลยเนี่ยจะมีเรื่องของงบปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณ120 ล้านบาทซึ่งถ้าไปเปิดดูห้องประชุมนั้นเนี่ยคุณทินจะไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นต้องปรับปรุงอะไรแต่มีการตั้งงบประมาณ120 ล้านบาทลงทุนในการปรับปรุงห้องประชุมที่มันตลกร้ายมากนะครับเป็นห้องประชุมที่สสใช้ในการพิจารณาว่างบประมาณของหน่วยงานอื่นสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ตัดออกไปหรือว่าตอนนั้นมีการตั้งงบเพื่อจะทำระบบภาพยนตร์ 4D นะครับอ้างว่าเนี่ยเวลานักศึกษามาทัศนศึกษาแล้วเนี่ยมันไม่มีห้องสารนิเทศนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ทำห้องสารนิเทศปกติแต่มีการตั้งงบเพื่อติดตั้งระบบภาพยนตร์ 4D 4D เลยเหรอฮะมีทั้งแบบลมกลิ่นเสียงอะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ครับ ข ดังนั้นเนี่ยปีนั้นเนี่ยถ้าตัดรวมไปได้เนี่ยผมเข้าใจว่า800 กว่าล้านบาทครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการตรวจสอบกรณีที่มีอดีตรองประธานสภาที่เอางบอบรมเนี่ยพูดง่ายๆคือใช้งบอบรมเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตนเองคือเอาไปใช้ในการจัดกิจกรรมในพื้นที่เขตเลือกตั้งหรือว่าจังหวัดเลือกตั้งของตนเองนะครับดังนั้นในภาพรวมเนี่ยผมเห็นด้วยกับทิศทางของคุณหมอวรงค์และถ้าลงลึกลงไปในรายข้อเสนออย่างเรื่องอาหารเนี่ย เอาอาหารตัดได้ไหมเอาผมเอา เรื่องอาหาร อธิบายแบบเข้าใจแบบตัดไม่ตัด เรื่องอาหารเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับว่ามันควรจะตั้งคำถามเลยแหละว่าทำไมสสถึงเป็นอาชีพไม่กี่อาชีพที่เรียกว่าทานข้าวฟรีถูกไหมครับ เขาบอกหัวละพันนะต่อมื้อคุณผู้ชมรู้ไหมอาจารย์หัวละพันต่อมื้อนะฮะนี่คืองบของเขานะซึ่งงบของคุณก็ได้หัวละพันนะต่อมื้อนะคุณไอติม ถูกครับก็ผมถึงคิดว่าผมเห็นด้วยกับการตั้งคำถามแบบนี้ความจริงหลักคิดง่ายๆนะครับก็คือว่าทำไมอาชีพสสถึงได้สิทธิพิเศษมากกว่าอาชีพอื่นเช่นหนึ่งทำไมถึงได้อาหารฟรีอาชีพอื่นไม่ได้มีอาหารฟรีเช่นทำไมเลิกงานได้ตอนบ่ายโมงครึ่งในขณะที่อาชีพอื่นเขาเลิกงานเย็นกว่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับทิศทางอยู่แล้วแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับลดแต่ก็เข้าใจว่าข้อเสนอคุณหมอวรงค์เนี่ยคือตัดออกเลยซึ่งผมก็เดินไปคุย โอเคใช่ไหม เมื่อวานผมเดินไปคุยคุณหมอวรงค์ว่าเดี๋ยวเรามาทำงานร่วมกันในชั้นของกรรมาธิการงบประมาณ หรือว่าในการพิจารณาพรบงบประมาณปี 70 ซึ่งเดี๋ยวน่าจะเข้าสภาวาระหนึ่งเนี่ยผมว่าอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็มาทำงานเรื่องนี้ด้วยกันในการปรับลด ไม่ใช่เห็นด้วยใช่ไหมเอาประเด็นนี้โอเคเห็นด้วยใช่ไหมอย่างนี้นะก่อนที่จะไปที่อาจารย์โก้ผมขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับที่เคยมารายการของเราอดีตสสก้าวไกลนะครับก็ออกมาตอบโต้หมอวรงค์นะฮะบอกว่าการเสนอแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อเอาสะใจพร้อมแจงว่าชีวิตสสไม่ได้สวยหรูนะคะเงินเดือนสุทธิเนี่ยประมาณ 90,000 บาทนะคะต้องหมดไปกับอะไรหมดไปกับภาษีสังคมทั้งงานบุญและพวงหรีดจนเกลี้ยงบัญชีเลยนะคะนี่นะฮะคุณสสท็อปที่มารายการเราของระยองใช่ไหมสสท็อปนะของพรรคประชาชนเช่นเดียวกันใช่ไหมก็เคยมารายการเราแล้วก็พูดประเด็นนี้เหมือนกันว่าหมดคือจริงๆภาษีสังคมมันสูงมากนะค่าใช้จ่ายนู่นนี่ต่างๆนะหลังจากหมอวรงค์เสนอเรื่องนี้กลางสภาปรากฏว่าประธานสภาท่านโสพลสารัมได้หล่นคำพูดในทำนองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อคุณโสพลอย่างมากนะครับและท่านก็ได้ชี้แจงนะฮะในเวลาต่อมาบอกว่าที่บอกว่าตลกนั้นหมายถึงการหยิบเรื่องนี้มาพูดผิดที่ผิดเวลาในวันโหวตเลือกประธานสภาไม่ใช่ตลกที่จะไปตัดงบและยืนยันว่าเรื่องนี้พูดกันมานานต้องได้รับการแก้ไขโดยขึ้นอยู่กับมติของสมาชิกนะครับแต่คำถามอาจารย์ไม่รู้อาจารย์จะพอให้ความคิดเห็นเรื่องของงบประมาณอาหารของสสได้หรือเปล่านะครับได้ครับแต่โอเคอาจารย์จัดมาหน่อยถ้าผมอยากรู้เลยจริงมันหลายร้อยล้านนะทีมงานลองหาข้อมูลเสร็จจริงๆผมถ้าจำไม่ผิดนี่คือหลายร้อยล้านต่อปีนะเรื่องของอาหารอ่ะมันอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเห็นด้วยกับหมอวรงค์เอาละโอเคยังไงคืออย่างนี้ง่ายๆนะครับเรามองที่หลักการกันก่อนคือเงินเดือนของสสก็เป็นเงินของประชาชนเราจ้างสสไปปฏิบัติภารกิจอันนั้นก็คือทำให้ประเทศมันพัฒนาสักทีพูดกว้างๆนะครับและเงินที่จ้างไปนี่ก็เท่าไหร่150,000 160,000ถ้ารวมทั้งหมดค่ารถค่าอะไร150,000 160,000
1,500,000 160,000สำหรับสสต่อคน ภารกิจของคุณงานของคุณที่เราให้คุณทำก็คือพัฒนาประเทศให้ได้สักที แต่ประเทศมันก็ยังไม่พัฒนาสักที แค่ขับรถออกไปจากตึกนี้ก็พบความไม่พัฒนาแล้ว และนี่คือใจกลางเมืองหลวง และคุณยังจะมาเอาค่าอาหาร1,000 บาทต่อคนอีก ผมว่ายังอายอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะช่วงเวลาวิกฤตขนาดนี้ที่คุณบอกให้ประชาชนทุกคนช่วยกันนะ ประหยัดกันนะ ออมกันนะ และคุณยังทานข้าว มื้อละ1,000หรือวันละ1,000นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มื้อละ1,000 อันนี้อ้างอิงจากรายงานงบประมาณสภานะครับ ตั้งงบค่าอาหารรวม สส และสว สูงนับ100 ล้านบาทต่อปี เฉพาะสส มีงบอาหารในวันประชุม เฉลี่ยมื้อละ 800 ถึง 1,000 บาท คุณหมอว่าโรงประเมินว่าหากยกเลิกจะประหยัดงบประมาณนะฮะ ได้ปีละอย่างน้อย 72 ล้านบาท หรือราวๆ 288 ล้านบาทตลอดวาระ 4 ปี นอกจากการยกเลิกค่าอาหารยังเสนอให้ลดจำนวนผู้ช่วยสสจาก 8 คนเหลือ 3 คน คาดว่าประหยัดได้ประมาณ 540 ล้านบาทต่อปี และให้ยกเลิกกองทุนบำนาญด้วย นี่แหละครับต่อครับต่อประมาณนี้ กองทุนบำนาญวางไว้ก่อนผมไม่แน่ใจแต่เรื่องอาหารเนี่ยแน่นอนนะครับสรุปนี่คือ 3,000 บาท เช้ากลางวันเย็นมียังอายบ้าง ยกเลิกไปเถอะซื้อข้าวกินเองเหมือนคนชาวบ้านทั่วไปได้ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งประเด็นนี้ผมขออนุญาตพาดพิงถึงคุณอาสนธิ ลิ้มทองกุลอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณอาสนธิคือก็พูดทำนองนี้เลยจริงๆคุณไอติมนึกออกป่ะคุณเป็นสสนะแต่ว่าโอเคคุณอาสนธิบอกเฮ้ยมีผู้ช่วยไม่มีปัญญาสั่งแกร็บมากินเหรอวะนึกออกไหมฮะทำไมต้องเป็นมื้อละหลายร้อยบาทหรือ1,000 บาทใช่ไหมคุณสั่งแกร็บมา50 บาท1,000 บาทส่งเสริมอาชีพให้เขาด้วยเขามีรายได้ด้วยใช่ป่ะมันนึกออกว่าคุณมีเงินเดือนต้องเป็นแสนแต่โอเคพอคุณเจี๊ยบบอกว่าเฮ้ยมันมีภาษีสังคมนะนึกออกป่ะต้องไปงานนู่นงานนี้ต้องจ่ายค่านู่นค่านี้ทำบุญซึ่งมันคนละส่วนกันใช่ไหมประชาชนไม่ได้ให้คุณไปทำงานนั้นนั่นคุณทำของคุณเองไม่เกี่ยว ผมจ้างให้คุณพัฒนาประเทศเอางี้คุณผู้ชมโดยปกติผมจะเห็นด้วยกับคุณอมรรัตน์นะ วันนี้จะเป็นกับตลปัด คือผมว่าต้องแยกคนละประเด็นกัน Okay. คือเรื่องอาหารเนี่ยผมเห็นด้วยคุณบอล โอเค มันก็คือคำถามที่อยู่ในใจทุกคนนั่นแหละ Okay. ว่าทำไมสสถึงเป็นอาชีพเดียวที่มีสิทธิพิเศษในการกินฟรี Okay. นะครับทำไมไม่พูดง่ายคือจ่ายตังค์กินเองนะครับอันนี้ผมเห็นด้วย ครับ นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเหตุผลที่บางคนอาจจะบอกว่าแต่ตอนนี้มันถูกจัดเป็นห้องอาหารข้างๆ ห้องประชุมสภาแล้วถ้าเกิดว่าไม่จัดแล้วมันจะมีความลำบากไหมคือผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดที่มันไปถกกันได้ แต่หลักการก่อนว่าทำไมต้องมีการอุดหนุนงบประมาณสำหรับค่าอาหารสสซึ่งอันนี้ผมคิดว่าถ้าเรายืนหลักว่าไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะครับทุกเรื่องปฏิบัติกับอาชีพสสเหมือนกับอาชีพอื่นเนี่ยอันนี้มันก็จะชัดเจนในการตัดออกได้นะครับ งั้นก็เดี๋ยวรอดู แต่ในส่วนของที่คุณอมรรัตน์พูดถึงเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นประเด็นเรื่องความคาดหวังของสังคมต่อการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร ว่านอกจากการทำหน้าที่ในสภาแล้วเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีความคาดหวังบางอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ที่อาจจะทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมา ซึ่งผมคิดว่าประเด็นนั้นก็เข้าใจได้แต่มันแก้ด้วยวิธีการอื่น อาจจะไม่ต้องเอามาปนกับประเด็นเรื่องของอาหารโอเคขอบคุณมากคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหมอวรงค์เสนอบอกว่าให้ตัดงบอาหารไปเลยเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยที่คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ประมาณ10,000 กว่าคนเนี่ยคิดว่าอย่างไรในประเด็นนี้นะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมันมีประเด็นหนึ่งคือเรื่องเดินทางไปต่างประเทศด้วยดูงานต่างประเทศซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่สวสภาอย่างเดียวแต่แทบทุกหน่วยงานนะครับคือผมก็อยากให้ไปตรวจสอบดูจริงๆว่าเวลามีการหน่วยงานไหนเดินทางไปดูงานต่างประเทศเนี่ยกำหนดการเนี่ยมันเป็นการดูงานจริงไหมดูงานเสร็จแล้วเนี่ยเอากลับมาพัฒนาอะไรต่อบ้างนะครับต่อยอดยังไงซึ่งอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลเหมือนกันที่ผมคิดว่าก็ปรับลดได้ของทุกหน่วยงานครับหมอวรงค์พูดเพิ่มเติมนะบอกนะฮะว่าสสมีเงินเดือนใช่ไหมมีเงินเดือนและเงินเพิ่มรวมทั้งหมด 113,560 บาทต่อเดือนซึ่งเพียงพอที่จะซื้ออาหารทานเองได้ไม่ควรเบียดเบียนภาษีประชาชนพร้อมยกตัวอย่างว่าสภาในหลายประเทศสสก็ต้องจ่ายเงินค่าอาหารเองนะครับไม่เงินเดือนเท่านี้จริงป่ะหรือมันมากกว่านี้วะไม่ถึงเงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือน113,560 บาทครับอันนี้หมายถึงเงินเดือนสสถูกไหมใช่ประมาณนี้ใช่ไหมถูกไหมข้อมูลถูกนะครับโอเคได้คุณผู้ชมผมไม่รู้ผมไม่เคยเป็นสสเราไม่รู้ซึ่งเดี๋ยวก็จะได้เห็นขั้นตอนนี้อีก2 เดือนเพราะว่าพอเข้าสู่การพิจารณาพรบงบประมาณเนี่ยถ้าจะไปตัดส่วนไหนเนี่ยก็จะต้องไปตัดในชั้นของพูดถึงงบไปดูงานเนี่ยกกตนี่ไปดูงานที่สวิตเซอร์แลนด์นะไปดูงานที่เกาหลีใต้นะล่าสุดใช่ไหมล่าสุดนะแล้วกลับมานี่จัดได้แบบโอ้โห
แล้วที่นั่นเขามีบาร์โค้ดไหมครับ ฮะ ที่นั่นเขามีบาร์โค้ด บาร์โค้ดก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงนะคุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูต่อนะบาร์โค้ดภาษารัฐธรรมนูญท่านรับไว้นะรับไว้แล้วนะ6-3 เสียงนะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมอุ้ยเห็นด้วยตัดไปเลยเห็นด้วยอันนั้นไม่แปลกใจถ้ามีคนไม่เห็นด้วยเนี่ยอยากจะคุยกับคนนั้นมาก นี่มีคนนึงบอกว่าไม่เห็นด้วยเขาเขียนว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะเห็นด้วยก้าวไกลเสนอตั้งแต่62แล้ว นี่คือเป็นเรื่องว่าใครเสนออะไรยังไง คือความหมายคือเห็นด้วยแหละคือตัดงบแหละ เราเอาตัวเนื้อหาก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าใครเสนอ ส้มของแท้ อย่าเพิ่งคิดว่าใครเสนอเอางี้ไหมเอาง่ายๆเลยทำเป็นโหวตใช่ไหมทำเป็นโหวตไหมไหนเราเหลือเวลาประมาณสัก15-20 นาทีทำเป็นโหวตเลยขึ้นโหวตเลยแล้วคุณผู้ชมกดเลยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยตัดงบอาหารของสสออกอ่ะทำขึ้นโหวตเลยตอนนี้เลยให้คุณผู้ชมกดมาเลยแทนที่จะพิมพ์เห็นด้วยเขาไม่เห็นด้วยเยอะเกินผมอยากเห็นเป็นสัดส่วนอ่ะเอาเลยทำเลยพี่น้องโหวตกันเข้ามาโอเคผมจบเรื่องนี้ผมขออนุญาตไปต่อได้ไหมคุณผู้ชมครับในระหว่างที่ทุกท่านโหวตกันเข้ามานะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดงบอาหารกลางวันหรืออาหารกลางวันอย่างเดียว อาหารมันเป็นทั้งวันตอนนี้ ทั้งวันใช่ไหมว่ายังไงนะครับคุณผู้ชมครับผมขอพาคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมกับอาจารย์โก้กับคุณไอติมพาคุณไปที่ต่างประเทศหน่อยไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วไปที่อิหร่านหน่อยน่าสนใจครับเพราะเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อนะใช่ไหมคุณไอติมผมว่าเชื่อว่าฝ่ายค้านก็ต้องติดตามฝ่ายรัฐบาลเองก็ต้องโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลต้องติดตามหนักเลยนะฮะเพราะมันมีผลกระทบกับประเทศไทยอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับพบปะหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคุณซานาเอะทาคาอิจิหารือกันที่ห้องทำงานรูปไข่ก็คือ Oval Office ที่ทำเนียบขาวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในอิหร่านและบทบาทของญี่ปุ่นในฐานะพันธมิตรของสหรัฐในช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวเขาตั้งคำถามกับทรัมป์คุณผู้ชมครับฟังดีๆนะฮะฟังดีๆนะเขาตั้งคำถามกับทรัมป์ว่าอะไรถามว่าเหตุใดสหรัฐอเมริกาจึงโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยไม่ปรึกษาพันธมิตรในยุโรปพันธมิตรในเอเชียและไม่ปรึกษาญี่ปุ่นเลยถามกับทรัมป์อย่างนี้นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอบคำถามทันทีว่าเขาต้องการให้เกิดความประหลาดใจคือเซอร์ไพรส์ใช้คำนี้ถ้าอยากให้เซอร์ไพรส์และย้ำว่าใครจะรู้ดีเรื่องนี้ล่ะไอ้เรื่องเซอร์ไพรส์ดีเท่ากับญี่ปุ่นตอนที่คุณมีปรากฏการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์คุณก็ไม่เห็นบอกพวกเราเลยนี่ไปฟังบางช่วงบางตอนครับ Japan and US are very good friends, but one question: why didn't you tell US allies in Europe and Asia, like Japan, about the war before attacking Iran? So we are very confused about we Japanese citizens. Well, one thing you don't want to signal too much. You know, when we go in, we went in very hard, and we didn't tell anybody about it because we wanted surprise. Who knows better about surprise than Japan? Okay, why didn't you tell me about Pearl Harbor? Okay, right? You know, he's asking me, do you believe in surprise? I think much more so than us. โอ้ยคุณผู้ชมมันเป็นตลกร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอาจารย์โก้มันร้ายมากครับวันที่ 7 ธันวาคม 1941 Franklin Delano Roosevelt เรียกว่าวันนี้ is a day that will live in infamy วันแห่งความอัปยศเป็นวันที่กองทัพเรือญี่ปุ่นส่งเครื่องบินรบมาถล่มท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์เพื่อที่จะทำลายกองทัพเรือมหาสมุทรแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกาพร้อมกันวันเดียวกันนั้นญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์รวมถึงอินโดจีนและก็ประเทศไทยด้วยจุดประสงค์ก็คือยกพลขึ้นบกบอมกองทัพเรือให้พังหมดจะได้เป็นการบังคับให้อเมริกานั้นยอมเจรจาไม่รบสงครามต่อนั่นคือจุดประสงค์แต่4 ปีถัดมาวันที่ 6 สิงหา 1945 อะตอมิกบอมฮิโรชิมาอีก 3 วันอะตอมิกบอมนางาซากิสงครามนี้คือความอัปยศของญี่ปุ่นอย่างใหญ่หลวงและระหว่างสงครามนั้นญี่ปุ่นก็ได้ก่อโศกนาฏกรรมอาชญากรรมทางสงครามเยอะแยะมาก
สงครามนี้เป็นสิ่งที่คนญี่ปุ่นนั้นไม่ได้อยากจะพูดถึง ไม่อยากจำ ไม่ได้อยากจะนึกถึง แทบจะไม่มีการเรียนการสอนในโรงเรียนด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคุณทรัมป์เอาเรื่องนี้มาทำเป็นมุกตลก แสดงว่า 1. คุณไม่เข้าใจ หรือ 2. คุณรู้แต่คุณไม่สนใจ ไม่ว่า 1 หรือ 2 คุณผิดมหันต์อย่างมาก แต่ผมเห็นกระแสด่าก็ไปทางนายกญี่ปุ่นเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรมากมายนัก อาจจะเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็ได้ และเป็นสุภาพสตรีด้วย และเป็นสุภาพสตรีด้วย และไม่แน่นะ คุณไอติมในฐานะนักการเมืองผมว่าท่านอาจจะอึ้งหรือเปล่า ก็ดูหน้าสิครับ ท่านฟังภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วถูกต้อง เขาฟังออก สื่ เขาพูดได้เขาฟังออกครับเขาพูดได้เขาฟังออก อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยไม่คิดไม่ฝันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะพูดสิ่งนี้ คือโพลล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะครับ 80 กว่า%ของประชาชนญี่ปุ่นเขาไม่เห็นด้วยกับสงครามอันนี้อยู่แล้ว ผมว่าถ้ามีโพลครั้งต่อไปจะยิ่งมากกว่านั้นอีก เพราะเชื่อว่าคนจะต้องเกลียดขี้หน้าโดนัลด์ทรัมป์เพิ่มขึ้นเยอะอย่างมาก มันเป็นการแสดงออกทางการทูตที่เละเทะอย่างมาก พูดแบบนี้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ของทรัมป์เขาเป็นอย่างนี้มาตลอดเวลา อันนี้ไม่มีใครแปลกใจโทษทีไม่ใช่ไม่มีใครแปลกใจ ไม่แปลกใจที่ไม่มีมารยาทแต่อันนี้คือคุณไปไกลมาก คนล้ำเส้น หลุดไปไกลมาก ไม่ ห ได้ ลุด สน ไป ใจ ไกลมากไม่สนโนสนโนแคร์ คุณไอติมจะแสดงความคิดเห็นนิดนึงไหมฮะหรือ ก็บอกว่ามันเป็นถามว่าเหมาะสมไหมก็คงไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเราเห็นประธานาธิบดีทรัมป์ทำบางอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะจากเรื่องเหตุการณ์สหรัฐอิหร่านที่ผมคิดว่ามันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือโอเคแหละมีการเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสงครามโลกครั้งที่2ถูกไหมครับแต่ผมคิดว่ามันผ่านมาเท่าไหร่ละ60-70 ปีครับผมคิดว่าเราต้องการสร้างระเบียบโลกเพื่อป้องกันไม่ให้โลกเราเนี่ยไหลกลับไปสู่ความเสี่ยงที่จะมีสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือครั้งใดๆอีกต่อไปนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยคือเราเห็นมีหลายฝ่ายนะครับที่มีการกระทำหลายอย่างที่มันไม่เป็นไปตามระเบียบโลกสากลที่เราอาจจะใช้มาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาและคิดว่าจะทำให้มันเกิดความแน่นอนได้ในการรักษาสันติภาพในระดับโลกนะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้ามองไกลกว่าแค่เรื่องกรณีการให้ความเห็นของทรัมป์ในกับผู้นำญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันน่ากังวลจากกรณีความขัดแย้งสหรัฐอิหร่านเนี่ยคือมันมีการกระทำหลายอย่างที่มันเป็นการท้าทายระเบียบโลกที่เราคุ้นชินมายาวนานหลายสิบปีหลังจากสงครามโลกที่2เนี่ยในหลายด้านและอันนี้มันจะยิ่งทำให้มันเกิดความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสภาพภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกและความไม่แน่นอนนั้นก็จะถูกส่งต่อมาที่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับชีวิตปากท้องความมั่นคงของคนไทยเช่นกันคุณผู้ชมมันอย่างที่ทั้งสองท่านพูดนะครับเราสำหรับผมคือมันก็ไม่ได้น่าประหลาดใจมากที่โดนัลด์ทรัมป์สามารถที่จะทำอะไรแบบนี้หรือพูดอะไรแบบนี้ได้เพียงแต่ผมไม่ได้คิดว่าจะพูดกับนายกญี่ปุ่นที่นั่งอยู่ข้างๆซึ่งเป็นสุภาพสตรีด้วยนะครับผมนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าโอ้โหอันนี้คิดอะไรคือคิดเอาคืนอย่างเดียวหรือว่าคิดตบหน้าอย่างเดียวแล้วเหมือนโชว์ข่มญี่ปุ่นด้วยไหมเพราะญี่ปุ่นก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ส่งเรือไปไงเพราะสหรัฐถามให้ญี่ปุ่นส่งเรือรบมาหน่อยไปที่ช่องแคบฮอร์มุสแล้วญี่ปุ่นบอกไม่ส่งไงอันนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งหรือเปล่าภาษาของทรัมป์กำลังจะบอกเฮ้ยมึงไอ้นี่นะคือ2-3 วันมานี้นี่ทรัมป์นี่ด่าไปทั่วด่าทุกประเทศนาโต้ก็ด่าทุกคนหมดเพราะว่าไม่มีใครยอมมาร่วมรบด้วยและคนอย่างทรัมป์คุณคิดดูสิทุกคนทอดทิ้งเขารับไม่ได้อีโก้มันรับไม่ได้อีโก้ทรัมป์นะไม่ใช่อีโก้นี่อีโก้รับไม่ได้ หลายคนบอกว่าไม่ใช่อีโก้นี่คือไอโก้ไม่ใช่อาจารย์ล้อเล่นเชิญต่อมันรับไม่ได้เขาก็เลยผ่านไปทั่วนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเพิ่มเติมที่อาจารย์โก้พูดไปเกี่ยวกับเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับก็คือวันที่7ธันวาคม1941นะครับประเทศญี่ปุ่นได้ทำการโจมตีฐานทัพเรือสหรัฐอเมริกาเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่อาจารย์พูดไปอยู่ที่รัฐฮาวายครับสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวก็คือเซอร์ไพรส์แหละว่างั้นนะอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะบอกนะครับเป็นการโจมตีด้วยการจู่โจมฝูงบินรบกามิคาเซ่ทำให้ทหารและพลเรือนอเมริกันเสียชีวิตกว่า 2,400 คนบาดเจ็บอีกกว่า 1,100 คนกองเรือรบและฝูงบินได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับนับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่ผลักดันให้สหรัฐอเมริกาประกาศเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่2อย่างเป็นทางการจนนำไปสู่การทิ้งระเบิดที่อาจารย์โก้บอกไป2ลูกใช่ไหมฮะลูกหนึ่งเป็นระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและอีกลูกหนึ่งที่นากาซากินะครับทำให้พลเรือนญี่ปุ่นเสียชีวิตเนี่ยเป็นแสนมันเลยเป็นเหตุการณ์ที่
มันตราตรึงอยู่ ครับ อยู่ในใจของญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาเองก็บอกว่าญี่ปุ่นห้ามพัฒนากองทัพ ใช่ สามารถที่จะแค่ป้องกันตนอย่างเดียวประมาณนั้น เขามีสามารถมีได้แค่ว่า defense force อ่า ป้องกันตัวเอง ใช่ และสหรัฐก็มีฐานทัพอยู่ที่โอกินาวาและทัพเรือก็อยู่ในโตเกียวเบย์นะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ทรัมป์มาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะถอนงบประมาณออก และให้ญี่ปุ่นนั้นเพิ่มงบประมาณทางทหารด้วยตัวเอง ครับ ซึ่งนายกคนใหม่ของญี่ปุ่นก็สนองให้เขาถึงรักกันดีและนี่คือสิ่งเดียวกันที่ทรัมป์ทำกับเนโต ครับ พยายามจะถอนเงินของสหรัฐออกมาให้เนโตแบกขึ้นเอง นี่คือหนึ่งในนโยบายของอเมริกา First ครับและคุณผู้ชมครับมีคนที่เชิดชูในสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดด้วยนะลูกชายเอริกทรัมป์แต่ไม่ใช่แบรอนทรัมป์นะแบรอนทรัมป์นี่คือลูกคนเล็กใช่ไหมครับเอริกทรัมป์เป็นลูกคนที่2ของโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาโพสต์ในบัญชี X ของเขานะครับบอกว่าเป็นหนึ่งในคำตอบที่ยอดเยี่ยมที่สุดต่อผู้สื่อข่าวในประวัติศาสตร์ครับเนี่ยฮะ One of the great responses to a reporter in history Japanese reporter why didn't you tell Japan before the Iran war President Trump why didn't you tell me about Pearl Harbor You believe in surplus excuse me มันไกลหน่อย You believe in surprise much more so than us so than US ใช่ป่ะโอเคโทษทีมันอยู่ไกล ตัวเล็กเหลือเกินประมาณนี้ใช่ป่ะ You believe in surprise much more so okay than the US นี่แหละฮะเอริกทรัมป์เป็นคนเขียนแบบนี้คุณผู้ชมครับและในงานแถลงข่าวเดียวกันคุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะว่าตรงนี้อาจจะมีจุดหนึ่งนะที่นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเนี่ยโดนด่าโดนโจมตีเยอะเพราะอะไรนายกญี่ปุ่นครับอวยพรมันเกิดลูกชายของทรัมป์ครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเหน็บแนมทางอ้อมหรือเปล่าแบบคนญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่หลายคนก็บอกเราก็ไม่ได้มองแล้วเราก็มองคุณไปอวยทรัมป์หรือเปล่าไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนฟังครับ I would like to start off by extending my sincere congratulations on two important anniversaries. 一つ目は、明日に控えるドナルドのご子息のバロンさんのお誕生日です。立派でイケメンに成長されていると伺っております。The first one is a birthday celebration. Donald, tomorrow is the birthday of your son, Mr. Baron Trump. And I know he has grown up so much into a very tall, good-looking gentleman. 間違いなくご両親に似たんだと思います。As I see you, Donald, it is very clear where he got it. Of course, from his parents, there's no doubt about it. ぜひ私からのハッピーバースデーをお伝えいただけたら嬉しいです。So, Donald, if I may ask you, please convey my sincere happy birthday wishes to him. เราคัดเฉพาะช่วงโทษทีนะใส่ซับไม่ทันแต่คัดเฉพาะช่วงที่เขาอวยพรวันเกิดบารอนทรัมป์ก็คือลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าเห็นบารอนทรัมป์เนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่สูงและหล่อ good looking gentleman like his father ก็คือเหมือนกับคุณพ่อเขาบอกเนี่ยการที่เขามีแต่คันที่บารอนทรัมป์มีบุคลิกภาพดีขนาดนี้ทั้งหล่อทั้งนะฮะทั้งหล่อทั้งดูดีทั้งสูงเนี่ยก็ได้มาจาก parents ก็คือได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เขาบอกท่านนายกญี่ปุ่นก็บอกว่าขอให้อวยพรวันเกิดให้กับลูกชายนะเอาพรวันเกิดของท่านนายกส่งให้กับลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเหน็บแนมหรือเปล่าหรือว่านี่คือเป็นผมก็ไม่ทราบหลังจากที่โดนเรื่องของแต่ไม่ได้เห็นโดนัลด์ทรัมป์ยิ้มขนาดนี้มาหลายวันแล้วนะคือโดนัลด์ทรัมป์คงคิดว่านี่คือการชมใช่ไหมนี่คือการเขาคิดว่าเป็นการชมแต่เราไม่ได้รู้จักวัฒนธรรมญี่ปุ่นจนขนาดจะไปบอกได้ว่าทางนายกญี่ปุ่นเขาเสียดสีหรือเขาชมแต่พูดง่ายๆเอางี้ดีกว่าสิ่งเดียวที่เป็นสาระก็คือนายกญี่ปุ่นจะส่งเรือรบไปหรือไม่ถ้าไม่ส่งก็ที่เหลือมันก็แค่ลมปากชมไปเถอะชมไปแค่นั้นแหละแต่นี่คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลังจากที่เขานั่งกันหรือเปล่าน่าจะใช่นะหลังจากที่เขาโดนถามเรื่องเนี่ยไอ้ Pearl Harbor โดนประเด็นเรื่อง Pearl Harbor หรือเปล่าคุณนายติมคิดว่ายังไงอ่านภาษากายของนายกญี่ปุ่นเขาญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีมารยาทสูงมากนะฮะอันนี้มันวิเคราะห์ยากเพราะมันผ่านการแปลอีกใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าน้ำหนักที่ใส่ในแต่ละคำเนี่ยมันภาษากายมันยังไงแต่ว่า
ผมคิดว่าที่คุณรณัยทิ้งท้ายเมื่อกี้แหละผมว่าเป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอิหร่านเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะยืดเยื้อออาจจะไม่ได้บอกว่ายืดเยื้อกว่าที่หลายคนคาดการณ์เพราะบางคนก็คาดการณ์อยู่แล้วว่าจะยืดเยื้อตั้งแต่เกิดขึ้น แต่เป็นว่ายืดเยื้อกว่าที่ตอนแรกทรัมป์ได้ประกาศว่าทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นตอนนั้นเขาวางไว้2 อาทิตย์หรือว่า4 อาทิตย์เนาะ 4 สัปดาห์ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์น่าจะสัปดาห์ที่3หรือ4แล้ว สัปดาห์ที่3นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีความน่ากังวลใจว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อไปแค่ไหนแต่เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไกลจากประเทศไทยนะแต่มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตปากท้องของคนไทยมากตอนนี้เราพูดกันเรื่องน้ำมันแต่เราเห็นว่ามันมีอีกหลายปัญหาที่จะตามมายิ่งสถานการณ์นี้ยืดเยื้อไปครับอันหนึ่งที่ชัดเจนมากคือเรื่องค่าไฟนะครับเพราะว่าเราปัจจุบันเนี่ยการผลิตไฟฟ้าของประเทศเราเนี่ยก็ยังพึ่งพา LNG ที่มาจากพื้นที่ในตะวันออกกลางค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็กำลังรออยู่ว่าเดือนเมษายนเนี้ยจะประกาศงวดค่าไฟกับงวดถัดไปเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่มันก็มีความน่ากังวลใจว่าค่าไฟเนี่ยจะมีการปรับขึ้นหรือไม่อย่างไรครับดังนั้นผมคิดว่าแน่นอนรัฐบาลเฉพาะหน้าก็ต้องเร่งแก้ปัญหาเรื่องของวิกฤตน้ำมันแต่ต้องไม่ละเลยปัญหาอื่นๆเช่นกันเรื่องค่าไฟเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนพูดมานานมากและความจริงพรรคภูมิใจไทยก็พูดเยอะในช่วงหาเสียงคือการปลดล็อกให้ประชาชนเนี่ยสามารถผลิตพลังไฟฟ้าสะอาดโซล่าแล้วก็สามารถขายคืนกับรัฐได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อจำกัดว่าข้อจำกัดทั้งในเชิงปริมาณว่าขายคืนได้เท่าไหร่รวมไปถึงราคาที่ขายคืนเนี่ยบางทีก็ไม่เท่ากับที่มันมีการซื้อขายในตลาดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเร่งอีกประเด็นหนึ่งที่พรรคประชาชนกังวลใจแล้วก็คาบเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบจากสหรัฐอิหร่านก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่กระทบต่อภาคเกษตรสูงมากนะครับตอนนี้ก็มีข้อกังวลทั้งเรื่องของปริมาณซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันว่าถ้าเรื่องนี้ยืดเยื้อเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขาดไหมก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยคล้ายๆกับน้ำมันแหละแต่ว่าต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้ชัดว่าตกลงสต็อกปุ๋ยเนี่ยเหลือเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มีตัวแทนรัฐบาลที่พูดไม่ตรงกันว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่รวมไปถึงเรื่องราคาด้วยซึ่งผมเข้าใจว่าคือตอนนี้พรรคประชาชนเราส่งทีมลงพื้นที่เราให้โจทย์มันกับให้ภารกิจเลยว่ามีสินค้าประเภทไหนบ้างเรียกว่า price watch สินค้าประเภทไหนบ้างให้คุณไปสำรวจว่าราคาขึ้นหรือเปล่าซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องปุ๋ยซึ่งก็เข้าใจว่ามีสัญญาณของราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันก็ต้องติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมครับแต่ผมขอมาเป็นหนึ่งสุดท้ายสั้นๆนิดเดียวแต่กระชับแน่นอนอาจารย์ครับสหรัฐเขาบอกว่าเตรียมเปิดฉาก Operation Open Strait ก็คือเพื่อที่จะเป็นการทวงคืนช่องแคบฮอร์มุซครับ Wall Street Journal รายงานนะครับบอกว่าสหรัฐกำลังเตรียมแผนใช้กำลังทหารบุกเปิดช่องแคบฮอร์มุซเลยฮะโดยเป็นการแบ่งการทำงานเป็น2ส่วนหลักๆก็คือกวาดล้างทางอากาศเลยนะครับจับคู่กับการใช้อาวุธ2ชนิดคือเครื่องบินรบ A-10 เอาไว้คอยจัดการเรือเร็วโจมตีของอิหร่านและเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ไว้คอยสอยโดรนพลีชีพของอิหร่านส่วน2ก็คือส่งกำลังทางบกครับเตรียมส่งทหารนาวิกโยธินกว่า 2,200 นายลงพื้นที่ฮะซึ่งคาดการณ์ว่าเป้าหมายคือการเข้าไปบุกยึดเกาะทางตอนใต้ของอิหร่านพูดง่ายๆฮะส่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และส่งทหารเข้าไปบุกยึดพื้นที่อาจารย์โก้คิดว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนและถ้ามันลับหรือถ้าเขาจะโจมตีจริงๆทำไมมันถึงออกมาเปิดเผยแบบนี้ต้องการสื่ออะไรจุดประสงค์ไม่ใช่เป็นการเปิดช่องแคบครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเปิดช่องแคบไม่ได้เพราะว่าอิหร่านนั้นสามารถยิงโดรนมาจากตรงไหนก็ได้โดรนของเขาไกลสุดนี่ 2,000 กว่า 500 กิโลเมตรรัศมีเพราะฉะนั้นไปแค่เอาทัพเรือไปวางแค่ตรงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเปิดช่องแคบจรวดเขายิงมาจากที่อื่นนะครับจุดประสงค์ก็คือเกาะคาร์กนี่แหละที่อิหร่านนั้นส่งออกน้ำมัน 90% และที่ผ่านมาที่คนอื่นนั้นส่งออกไม่ได้อิหร่านส่งออกได้ก็ส่งให้จีนเพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์ไปขู่เกาะคาร์กก็แปลว่าทรัมป์กำลังขู่พลังงานของจีนและทำไมขู่พลังงานของจีนเพราะว่าทรัมป์นี่พร้อมที่จะเข้าโต๊ะเจรจาแล้ว4 อาทิตย์เกือบถึงแล้วเขาพร้อมที่จะเข้าโต๊ะเจรจาแล้วเขาจะต้องให้จีนนั้นกดดันให้อิหร่านเข้าโต๊ะเจรจาด้วยและทั้งสองฝ่ายต้องการที่จะเจรจาจากโพสิชันที่ผู้ได้เปรียบถ้าตอนเจรจานั้นทรัมป์มีเกาะคาร์กในมือเขาได้เปรียบแต่เขาไม่มีแต่ถ้าเขาไม่มีเขาก็เสียเปรียบแต่ก็อีกนั่นแหละมันไม่ง่ายรอบๆเกาะคาร์กนั้นก็ทุนระเบิดน้ำเต็มไปหมดแล้วมันก็เป็นป้อมปราการคุณจะเข้าไปยึดคุณก็ต้องระวังโรงกลั่นเต็มไปหมดโรงกลั่นพังแล้วใครจะได้ประโยชน์บ้างถ้าคุณยึดได้เสร็จแล้วเนี่ยอิหร่านอยู่ไม่ห่างสักประมาณ 10-20 กิโลเมตรเขาก็ยิงถล่มคุณกลับมาได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเกมที่อันตรายแต่จุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะกดดันให้จีนกดดันอิหร่านเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะว่า4 อาทิตย์เกือบจบแล้ว
ถ้ามีเวลาต่อจะพูดต่อแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมกระชับ ไม่ได้เอางี้แสดงว่ามีโอกาสที่จบเร็วใช่ไหม ถ้าสามารถที่จะยึดเกาะได้ และสามารถที่จะให้จีนกดดันให้จีนกดดันอิหร่านได้ และอิหร่านนั้นยอมรับการกดดันเข้าสู่โต๊ะเจรจา และการเจรจานั้นผลมันออกมาทั้งสองฝ่ายยินดีรับ เพราะฉะนั้นมันพูดง่ายเกินไปถ้าจะทำสิ่งเดียวแล้วมันจะจบมันไม่ใช่ ทุกอย่างมันต้องเป็นโดมิโนทำสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิด 2 3 4 5 6 เป็นโดมิโนกลับมาจนถึงโต๊ะเจรจาและก็ยุติ เราอยากให้มันจบเร็วอะ เราอยากให้มันจบ ถูกต้องไหมฮะ ครับผม แล้วก็ที่เราติดตามราคาทองมันก็มีช่วงที่ร่วงนะวันนี้ราคาทองตกแล้วป่ะร่วงลงมาคือเวลามันเกิดวิกฤตแบบเนี้ยทุกคนก็จะไปสินทรัพย์ที่มันปลอดภัยเนาะเซฟเฮเว่นนึกออกป่ะก็คือทองมันถึงขึ้นกระจุกกระจูใช่ไหมเพราะมันความไม่แน่นอนทางสงคราม แต่พอทองมันร่วงมันสวนกันนะพอสถานการณ์มันดีขึ้นทองมันก็จะค่อยๆตกลงมาผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ทิศทางของทองที่มันตกลงมาคือเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะแต่เราพอสังเกตว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณที่สุดท้ายเนี่ยมันจะจบเร็วหรือไม่อย่างไรอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมขอเนี่ยใช้โอกาสตรงนี้มีไงนะมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่ายังไงนะคุณโบเมื่อกี้นี้ที่อยากจะให้เราทำอะไรนะอ๋อโอเคได้อย่างนี้อาจารย์โก้ครับผมมี FC รายการบอกว่าอยากจะฟังอาจารย์โก้พูดถึงเรื่องของเจฟฟรีย์เอฟสตีนไฟล์เดี๋ยวหาวันไหนเรามาไลฟ์กันไม่ได้เกี่ยวกับถกไม่เถียงแล้วอาจจะเป็นไลฟ์กันอีกแบบหนึ่งนั่งคุยกัน2คนแต่คุณไอติมสะดวกคุณอยากมาด้วยไหมเอฟสตีนไฟล์ก็ยินดีให้แต่ว่าดูตารางกันดีครับอาจจะคาบเกี่ยวกับเรื่องอิหร่านด้วยนะเพราะว่าหลายคนก็วิเคราะห์เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทรัมป์ตัดสินใจแสดงคุณติดตามเขาติดตามเขาไม่รู้แหมเขาเรียนเมืองนอกเมืองเด็กนอกไม่เหรอเขาติดตามผมต้องโอเคขออนุญาตนะฮะท่านฮะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรียนต่างประเทศไหมแต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามเลยขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวสเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเมดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เมดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับผมเชื่อว่าทางด้านของฝ่ายค้านนะอันนี้อาจจะต้องใช้ดมตอนสอนหนังสือให้กับนักศึกษานักเรียนอันนี้อาจจะต้องใช้ในการประชุมนะครับ ไปดมซะนะยาดมตรามังกรยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้โหวตให้ผมหน่อยนะครับคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการตัดงบค่าอาหารของสสนะฮะเราเพิ่งตั้งโหวตเมื่อประมาณสัก 15-20 นาทีที่แล้วนะฮะอยากรู้นะฮะว่าคุณคิดเห็นยังไงช่วยกันโหวตหน่อยก่อนที่จบรายการนะครับคุณผู้ชมต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับผมบอกได้เลยนะฮะนี่คือยาธาตุน้ำขาวมาตรฐานสากลเลยนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะฮะนี่ถูกต้องตามกฎหมายมีเลขทะเบียนอย.ทุกอย่างตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับมอบให้ทั้งสองท่านนะฮะทั้งคุณไอติมแล้วก็อาจารย์โก้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาธาตุน้ำขาวครับต่อกันที่บ้านหรือคอนโดนะฮะอันนี้ไม่ได้มอบให้ไม่ได้แจกให้นะครับแต่อยากจะแนะนำแอปบ้านๆครับเป็นแอปบ้านๆ by Jam ครับแอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปพลิเคชันฟรีเลยนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านแอปบ้านนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของถกไม่เถียงนะครับรวมถึง Facebook และ YouTube ของ Tero Digital นะครับเข้าไปเลยนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆครับนี่คือแอปบ้านๆ by Jam ในเครือ J-Mart Group นะครับ
ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C นะฮะก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital ถ้าท่านสั่งจ่ายสนใจนะฮะสั่งซื้อได้อย่าลืมใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะฮะมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับนี่คือ BrainTech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำนี่ฮะช่ำๆไปเลยใครอยากจะแชทอยากจะนะดูตลาดหุ้นดู YouTube ดูรายการถกไม่เถียงนะฮะพร้อมกับแชทได้เลยฮะอันนี้ของดีนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่อันสุดท้ายสุดอยากแนะนำครับชนอโรมาทิกพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee ครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือคุณจะเจอกับครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ๆเลยนะครับเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยที่ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับเนื้อครีมผมบอกได้เลยนะฮะว่าทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะครับจริงรับประกันไฮยาลูรอนิกสารสกัดต่างๆดอกพิโอนี่ต่างๆนะครับสามารถที่จะช่วยท่านฟื้นฟูสภาพผิวของผิวมือของท่านเขามีคำพูดบอกว่ามือสวยเรียกทรัพย์และท่านสุภาพบุรุษตอนนี้ก็หันมาดูแลใส่ใจเรื่องของมือนะครับอย่างสุภาพบุรุษทั้งสองท่านที่นั่งข้างๆผมต้องดูแลใส่ใจมือครับเพราะเวลาคุณจับมือสาวจูงมือสาวจูงมือภรรยาจูงมือแฟนไม่ว่าแฟนของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจูงมือไปแล้วมือหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้มีสุนทรียภาพในการใช้ชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นมือพังซ่อมได้ชนอโรมาทีครับครีมทามือที่ผมขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักในศูนย์การค้าชั้นนำไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอเทียคิงพาวเวอร์แต่ผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้เพราะลูกค้าของผมส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติแต่คนไทยตอนนี้ก็เริ่มมีออเดอร์เข้ามาเยอะขึ้นนะครับทางหน้าร้านก็ดีทางออนไลน์ก็ดีพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือใน Shopee ครับลองเปิดใจดูนะฮะคุ้มค่าแน่นอนน้ำมันหอมระเหยแท้ 100% ไม่มีสารสังเคราะห์ต่างๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสรุปโพลแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับผมสรุปโพลให้ท่านแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละ ผมไม่ขายสิ่งนี้ไม่ได้เพราะทีมงานบอกเป็นพรีออเดอร์ใช่ไหมเสื้อบ็อกเซตมีเสื้อด้วยใช่มากกว่าเสื้อนี่คือถกไม่เถียงบ็อกเซตฮะมีทั้งหมด3ไอเทมอยู่นี่3ไอเทม3ไอเทมอยู่ในนี้นะครับสุดพิเศษครับเป็นไอเทมพิเศษสุดหายากนะฮะอาจารย์โก้คุณไอติมครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ3อย่างด้วยกันแน่นอน1แหละก็คือเสื้อผมขออนุญาตเสื้อคือเสื้อตัวนี้ที่ผมใส่อยู่นี่ฮะนี่เสื้อเป็น discussion ถกไม่เถียงหลายคนเข้าใจว่าเป็นร้านข้าวมันไก่โลโก้เหรอแต่ไม่ใช่ฮะไม่เหมือนเหรอไม่เหมือนโลโก้ข้าวมันไก่อะเหมือนป่ะเหมือนโลโก้ข้าวมันไก่ป่ะร้านข้าวมันตอนแรกก็ไม่คิดตอนแรกคิดเลยฮะอาจารย์เสื้อถกไม่เถียงครับครบรอบ5 ปีของเรานะครับคุณผู้ชมเสื้ออยู่ในนี้ผมหยิบแน่นอนฮะคุณไม่ต้องห่วงนี่คุณลองจับดูนี่คือเป็นไงล่ะเสื้อบอลเสื้อบอลเสื้อบอลเนี่ยคนเดียวเลยเสื้อบอลเห็นไหมอาจารย์โก้นี่อาจารย์โก้จะไม่เน้นเตะบอลอาจารย์โก้จะเน้นว่ายน้ำให้จับใช่ไหมนุ่มครับนุ่มเนี่ยด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับนี่จากแกรนด์สปอร์ตนะฮะเราทำกับแกรนด์สปอร์ตเพราะฉะนั้นคุณภาพผมบอกได้เลยครับจอแน่นอนเนี่ยเขาเรียกเสื้อเจอร์ซี่ต้องมีชุดต้องมี2 สีไหมแบบแข่งนัดเย้านัดเยือนนัดเดียวตอนนี้มีแค่สีเดียวครับLimited Edition นะฮะเรามีไม่เยอะครับแล้วนี่เรามีสติ๊กเกอร์ด้วยไอเทมที่2สติ๊กเกอร์นี่พอได้ไหมพอผ่านไหมดูหน้าได้หลายอารมณ์ความรู้สึกอยู่ครับนะเหมือนที่เราเล่น Werewolf กันแล้วก็เนี่ยสติ๊กเกอร์นี่นะฮะเป็นหน้าผมเขาเรียกว่าอะไรนะทินอายุอะไรนะทินสติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพทินน้อยร้อยอาชีพนี่คือเข้าชื่อสติ๊กเกอร์ผมยังจำไม่ได้เลยขอบคุณมากๆนะครับและอันนี้ฮะอันนี้คือไอเทมแรสุดๆนะครับเป็นเคสยาดมฮะยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนี่ฮะนี่เป็นไอเทมสุดหรูนะครับแล้วก็มีที่เขาเรียกว่าคล้องกุญแจบ้านอะไรด้วยนะขอบใจเขาบอกมือผมปิดหมดเลยไม่เห็นแบรนด์ผมก็เลยเปิดให้ดูนี่5 ปีครับถกไม่เถียงครับอาจารย์โก้โอเคไหมโอเคเลยครับโอเคเลยครับทั้งหมดนี้ฮะคุณผู้ชมครับมาในราคา799 บาทครับอยากจะให้ทุกท่านลองสนับสนุนถกไม่เถียงของเราดูนะครับ
มีจำนวนจำกัดครับ เป็น limited edition ครบรอบ 5 ปีนะฮะ สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ นี่ช่องทางการซื้อนะครับ ก่อนสั่งซื้อของดีสุดแรหมดรอบนี้ไม่ผลิตเพิ่มนะครับ เราผลิตมาทั้งหมดนะ 18 ชุดด้วยกัน มากกว่า 18 ชุดนะฮะ ลองดูนะครับ นี่ครับถกไม่เถียงแล้วก็บ็อกเซตของเรานะครับ 25 ชุด ขอบคุณมาก ขายดีมากใช่ไหม ตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะใช่ไหมสาธุเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเรามอบให้กับบ้านพระพรรายได้ส่วนหนึ่งเรามอบให้กับบ้านพระพรด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนนะช่วยเหลือผู้ที่นะครับยากลำบากกว่าเรา นี่ อันนี้ครับบอกเสร็จนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ799 บาทเท่านั้น 799 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนพวกเราชาวถกไม่เถียงนะครับ เอาละสุดท้ายสุดคุณผู้ชมเราลากันเลยไหมอาจารย์โก้ผมขออนุญาตนิดนึงครับ อันนี้ ครับโอเคต้องเก็บใส่กล่องครับอาจารย์โก้อย่าเนีย นึ น กว่าจะให้ อย่าเพิ่งเนียนนะอาจารย์โก้เราเอา QR Code ส่งให้อาจารย์โก้นะ ขอบคุณมากๆนะครับมาดูโหวตกันหน่อย ผมถามคุณผู้ชมนะครับที่มาเราถามคุณผู้ชมนะครับ ถามว่าอะไรดูหน่อยสิสูสีเลยเหรอเราถามว่าคุณเห็นด้วยไหมกับการตัดงบอาหาร ไม่น่าสูสี สูสีมากเลยนะ สูสียังไง สูสียังไงเปิดดูสิสูสีไทยเฮาอันนั้นมันสูสีไทยเฮายังไม่มาเหรอไม่มีเหรอเฮ้ยแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะเธอ ไม่น่าจะสูสีนะ นี่มาละโหวตกันทั้งหมดเราเปิดมาแค่20 กว่านาทีนะการโหวต 2,600 กว่าโหวตคุณผู้ชมครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการตัดงบค่าอาหารสสนี่คือคำถามแบบแอดฮอกเข้ามาเลยนะฮะเห็นด้วยอยู่ที่94%ครับ ไม่เห็นด้วยอยู่ที่ 6% ฮะสูสีตรงไหนเนี่ยคุณผู้ชมครับขอบคุณฮะทุกท่านที่นะครับโหวตกันเข้ามาอย่าลืมนะฮะเราต้องติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิดก็ฝากทางด้านฝ่ายค้านหาคำตอบให้กับประชาชนด้วยเนาะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยน้ำมันหายไปไหนนะฮะแล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อจากนี้ไป ฝากสื่อมวลชนด้วยครับ ก็พยายามครับ อาจารย์โก้อยากฝากอะไรหน่อยไหมฮะ ผมว่าตรงที่สุดฝากรัฐบาลนั่นแหละไม่ใช่ฝ่ายค้านไม่ใช่สื่อมวลชน หน้าที่ของรัฐบาล ช่วยกระทุ้งด้วยไงทีมงานมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะถ้าไม่มีผมจะลาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ